สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับถกกันต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะฮะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำนะฮะสุดท้ายยังไม่ได้เดินทางไปยุโรปนะครับเพราะตอนแรกเข้าใจว่าเช้าตรู่ของวันนี้คือหลังเที่ยงคืนของเมื่อวานเนี่ยจะต้องเดินทางไปยุโรปแล้วนะครับแต่ว่าท่านเลื่อนฮะก็เข้าใจว่าเลื่อนเพราะว่าวันนี้มีการประชุมของพรรคอีกทีหนึ่งและเลื่อนมาเป็นการเดินทางในค่ำคืนนี้ส่วนท่านจะเดินทางจริงหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่มีนัยสำคัญว่าทำไมท่านถึงไม่ได้เดินทางไปก็คงจะต้องประชุมเครียดประชุมหนักแหละครับอย่างที่เราติดตามข่าวสารกันนะครับคุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจดีนะว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำนะครับก็ถ้าจะให้เปรียบนะเปรียบแบบสามีภรรยาที่อยู่กันมานานอาจจะมีการงอนกันในบางโอกาสนะครับก็มีการแบบว่านี่เธอยังไงฉันก็เล่นตัวนู่นนี่นั่นสุดท้ายนะฮะไอ้การเล่นตัวครั้งนี้สิครับมันจะเป็นประเด็นสำคัญเพื่อไทยเข้ามาอยู่ในสมการฮะพรรคเพื่อไทยเข้ามาอยู่ในสมการว่าถ้าสองคนนี้เล่นตัวกันมากนะจริงๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็เปรียบเสมือนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วบอกว่างั้นกล้าทำก็ไม่ต้องอยู่แล้วกันขอให้เพื่อไทยได้อยู่กับตรงนี้อยู่กับภูมิใจไทยเพื่ออะไรครับเพื่อที่วันหนึ่งจะมีโอกาสกลับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งหรือไม่อันนี้คือผมพูดเอาเองนะฮะที่ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะออกมาในมุมนี้หรือไม่และนักวิชาการหลายท่านก็มีความคิดคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เองตกลงสรุปสุดท้ายสุดเนี่ยเพื่อไทยไม่ต้องการพรรคกล้าทำให้เข้ามาร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่ประเด็นที่1ประเด็นที่2พรรคกล้าทำเองบอกเลยนะฮะไม่มีเงื่อนไขเข้ามาร่วมได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่ขอตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นและสุดท้ายจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสไม่ต้องมีตำแหน่งใดทั้งสิ้นเพราะเสี่ยงกลัวในประเด็นต่างๆนะครับเรื่องของนะฮะความสง่างามอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวสารกันไปนะครับแต่วันนี้จะมาพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งที่ผมรอเขามาออกรายการผมนานมากแล้วนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติมาแล้วนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยและผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยคุณณัฐวุฒิ สายเกลือครับสวัสดีครับคุณณัฐวุฒิครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับมีคนว่ากันว่านะครับพี่เต้นขอบคุณก่อนนะฮะที่ให้เกียรตินะฮะมีคนว่ากันว่าบอกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหมือนอยากจะร่วมรัฐบาลตอนนี้เอาแบบรอวันที่อาจจะมีโอกาสแทงข้างหลังพรรคภูมิใจไทยโดยที่ไม่ต้องมีพรรคกล้าทำเข้ามานะเพราะถ้าพรรคกล้าทำเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อไทยจะเดินลำบากแล้วแต่ถ้าไม่มีพรรคกล้าทำเกมจะอยู่ที่เพื่อไทยกำหนดเรื่องเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับเรื่องแทงข้างหลังกันยังไม่มีมุมที่จะคิดเลยเพราะว่าที่ผ่านมาในสนามเลือกตั้งแทงกันข้างหน้าตลอดคือเรามีการวิพากษ์วิจารณ์เห็นด้วยเห็นต่างกันในทั้งเรื่องนโยบายทั้งในเรื่องประเด็นทางการเมืองทั้งหลายครบถ้วนแล้วเมื่อประชาชนเขาตัดสินใจผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้พรรคเพื่อไทยก็ยืนอยู่บนจุดที่ได้ประกาศไว้กับพี่น้องประชาชนในสนามเลือกตั้งนั่นแหละครับว่าถ้าเราเป็นที่หนึ่งอาจารย์เชนเป็นนายกแน่นอนหัวเด็ดตีนขาดไม่ยกมือให้ใครทั้งสิ้นในกรณีเป็นอันดับหนึ่งนโยบายหลักของพรรคก็จะต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลทีนี้ผลจริงๆคือที่3เรามีคะแนนตามหลังพรรคที่1อยู่มากพอสมควรในคราวนี้เราก็พูดไว้ตอนหาเสียงว่าไม่มีเงื่อนไขพร้อมที่จะร่วมงานกับทุกพรรคแต่ขอฟังเสียงประชาชนเสียก่อนเสียงประชาชนออกมาแบบนี้แล้วพรรคภูมิใจไทยเขาติดต่อมาชวนเข้าร่วมรัฐบาลก็เป็นการแถลงข่าวร่วมกันในวันนั้นหลังจากวันนั้นยังไม่ได้มีการหารืออะไรเพิ่มเพื่อไทยก็ยังนิ่งอยู่กับที่แล้วก็มันเป็นประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งเรื่องความชอบธรรมในการจัดการเลือกตั้งอันนี้เราติดตามอยู่ฝ่ายกฎหมายก็กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับผู้สมัครต่างๆที่มีความไม่ชอบธรรมไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นก็ส่งหลักฐานมาที่พรรคก็ดำเนินการไปส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลโดยหลักเนี่ยมันเป็นวาระของพรรคอันดับหนึ่งวันนี้ถ้าเขาจะมีการเจรจามีการพูดคุยกับพรรคอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งพรรคกล้าทำก็ให้เป็นเรื่องของแต่ละพรรคไปเพื่อไทยจะรอดูจนถึงจุดที่มันจะต้องมีการมาพูดคุยให้คืบหน้าไปอีกขั้นว่าตกลงเนี่ยจะจับมือร่วมรัฐบาลกันชัดเจนแน่นอนจะมีกี่พรรคจะมีกระทรวงใดบ้างที่จะต้องช่วยกันบริหารแสดงว่าเรื่องของกระทรวงยังไม่มีการพูดคุยตั้งแต่วันนั้นแหละฮะที่อาจารย์เชนไปจับมือกับคุณอนุทินเนี่ยไม่มีการตกลงกระทรวงประมาณนี้นะทางเพื่อไทยจะได้กระทรวง1 2 3 4ยังไม่มีการพูดคุยกันครับผม
แล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการติดต่อหารืออะไรกันอีกระหว่าง2 พรรคครับ โทษนะครับผมดูจากอากัปกิริยาแล้วก็ภาษากายของอาจารย์เชนในวันที่จับมือคุณอนุทิน ครับ ผมถามแบบคุณเต้นแบบตรงๆเลยอาจารย์เชนเหมือนฝืนแล้วมาในวันนั้นในการที่จะไปพบคุณอนุทิน แน่นอนว่าในสนามเลือกตั้งเนี่ย ครับ นะครับมันยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันเนี่ยเห็นชัด เพราะว่าพรรคเพื่อไทยยืนอยู่ในจุดของฝ่ายค้าน ครับ ภูมิใจไทยเป็นแกนนำรัฐบาล ครับ การที่จะประกาศร่วมมือกันทันที หลายคนก็ต้องคิดกันหลายรอบหน่อย เพียงแต่ว่าอาจารย์เชนเนี่ยได้ประกาศกับทั้งทีมในพรรคว่าสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม ท่านพร้อมที่จะยืนหยัดแล้วก็ร่วมด้วย เมื่อได้รับการติดต่อมาแล้วในพรรคเห็นตรงกันว่าตาเดินเรามีไม่มาก ดังนั้นตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล โดยกลไกของระบบรัฐสภา อาจารย์เชนก็ไปด้วย ผมมาให้สัมภาษณ์ช่องเนี้ยวันก่อนรายการ ครับ คุณอ๊อฟเนี่ย ครับ คุณอ๊อฟก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายๆคุณทินเนี่ยนะครับผมบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นความใหม่ของอาจารย์เชนนะนี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์เชนปรากฏตัวในวาระของการเจรจาหารือจัดตั้งรัฐบาล แล้วบทบาทบนเวทีในการแถลงข่าวแถลงเสร็จจะลุกขึ้นยืนต่างคนต่างไปจับมือกันก่อนชูมือหรือไม่หันหน้าไปกล้องไหน มันไม่มีการนัดมันมีการเตรียมก็เลยเห็นการสะกิดกันไปสะกิดกันมา อาจารย์เชนก็ถูกคุณอนุทินจับมือคุณอนุทินก็หันไปกวักมือเรียกคุณชัยชนกเพราะคุณชัยชนกเองก็คงยังไม่ทราบว่าซีนหลังจากแถลงข่าวนั่นคืออะไร มันเป็นแบบนั้นมากกว่า วันนี้หลังจากที่มีการแถลงข่าวว่าพร้อมที่จะให้พรรคอันดับหนึ่งเขาเป็นแกนนำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องนี้ ครับ พร้อมที่จะเดินหน้าถ้ามีข้อสรุปร่วมกัน คำถามที่ผมจะถามคุณเต้น ครับ นัทวุฒิสายเกลือก็คือพรรคกล้าทำถ้าในมุมมองของพรรคเพื่อไทยคือ ไม่อยากให้มาร่วมรัฐบาลครั้งนี้ ใช่หรือไม่นี่คือคำถามว่า yes ครับ or no เลยนะครับ แต่ผมยังไม่อยากได้คำตอบตอนนี้ เพราะว่าผมอยากให้คุณเต้นลองฟังนักวิชาการจากข้างนอกมองเข้ามาแล้วกัน ครับ เผื่อนะฮะเผื่อจะได้เป็นไอเดียในการตอบคำถามผมไม่แน่ใจนะ อาจารย์ ครับ ถ้าเราคุยกันมาตลอดนะค ครั รับ บ ก็คือสมการที่พรรคเพื่อไทยต้องการมากที่สุดคือไม่ต้องการพรรคกล้าทำเข้ามาอยู่ ครับ ในรัฐบาล ครับ เพราะเขาจะได้ถือไพ่เหนือกว่าภูมิใจไทย ครับ ใช่หรือไม่ครับ คือวันนี้แม้ว่าเพื่อไทยต้องการหรือไม่ต้องการก็ดี เพื่อไทยไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจมากนัก อ่ะ เพราะ ใช่ อยู่ในฐานะของพรรคขนาดกลางค่อนข้างไปพรรคใหญ่พรรคที่จะมีอำนาจตัดสินใจคือพรรคแกนนำ ครับ คือภูมิใจไทย ครับ นะซึ่งเสียงเขาไปเกือบ 200นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยคือคนที่จะตัดสินใจได้ว่าอยากจะเอาใครมาร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะเพราะวันนี้เนี่ยเสียงภูมิใจไทยที่เกือบ 200นะครับรวมกับบรรดาพรรคเล็กพรรคจิ๋วและพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เกือบ 300 เสียงละ 295 อาจจะมีพรรคเล็กมาเติมอีกนิดหน่อยอาจจะไปถึงประมาณ 300 หลายคนบอกว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ดูเหมือนมีเสถียรภาพแล้วนะสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นเสถียรภาพที่กลวงๆนะเพราะอะไรเพราะข้างในเนี่ยมีเพียงแค่พรรคใหญ่คือภูมิใจไทยแล้วก็พรรคขนาดกลางค่อนใหญ่ก็คือพรรคเพื่อไทย ครับ นอกนั้นเนี่ยเป็นพรรคเล็กพรรคจิ๋วหมดเลย ซึ่งก็หมายว่าพรรคเล็กพรรคจิ๋วนั้นมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยได้โดยตลอดนะครับและอาจจะนำไปสู่การต่อรองอำนาจต่อรองเรื่องที่อยู่ที่ยืนอะไรอีกเยอะแยะมากมายสถานการณ์ตรงเนี้ยจะไปคล้ายๆ กับรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำของพลเอกประยุทธ์ในปี 2562 นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้อย่างที่ผมบอกว่าเพื่อไทยเขาอยากจะเขียวหรือไม่อยากจะเขียวเขาไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไปตัดสินใจนะครับอำนาจตรงเนี้ยมันอยู่ที่พรรคแกนนำก็คือภูมิใจไทย อ๋อแน่นอน แต่แน่นอนว่าถ้ามีพรรคกล้าทำเข้ามาด้วยพรรคหนึ่ง นั่นก็คือการมาดุลกับทางพรรคเพื่อไทยนะเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราดูอย่างที่บอกโครงสร้างถ้าณเวลานี้ไม่มีพรรคกล้าทำเนี่ย ครับ มันเป็นเสียงที่เสถียรภาพแบบกลวงๆแต่ถ้ามีกล้าทำเข้ามาเนี่ยกล้าทำก็จะมาดุลกับเพื่อไทยได้นะคือพรรคใดพรรคหนึ่งออกเนี่ยรัฐบาลยังไปได้ต่ออและเสถียรภาพมันก็จะไปค่อนข้างสูงมาก คืออาจจะไปถึง 325 หรือ 340-50นะก็เป็นไปได้เลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าพรรคกล้าทำไม่เข้ามาตรงนี้นะครับเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง หรือจะเป็นพรรคที่ 3 อีกพรรคที่เข้ามาคือประชาธิปัตย์ซึ่งมีเพียงแค่ 20 เสียง นั่นเสียงก็ไม่พอ นะครับการจะดุลกับเพื่อไทยก็คงเป็นไปได้ยากนะเพราะเพื่อไทยเสียงค่อนข้างมากกว่า ครับ เนี่ยที่พรรคกล้าทำนั้น 58นะซึ่งก็ใกล้เคียงกับเพื่อไทยที่มีอยู่70 กว่านะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย20 เสียงการจะดุลกับเพื่อไทยก็ยากกว่า แล้วถ้าเราดูตัวเลขสัดส่วนที่ปรากฏเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
นะบอกว่า 10 สสต่อ 1 รัฐมนตรี ครับ นะ 10 สสต่อ 1 รัฐมนตรีนั้นเนี่ยผมเชื่อมาจากสมมติฐานว่ารวมพรรคกล้าทำแล้ว เพราะ 350 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรนั้นหมายว่าต้องรวมพรรคกล้าทำเข้าไปด้วย ถึงจะได้ประ และ มาณ พรรคเพื่อไทยและพรรคเล็กพรรคจิ๋วด้วย 350 หาร 10 เท่ากับ 35 เก้าอี้รัฐมนตรีบวก 1 นายก 36 พอดีเป๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นการคิดตัวเลขตรงนี้ออกมาเนี่ยแปลว่าต้องมีสมมุติฐานเบื้องต้นแล้วว่ากล้าทำจะเข้ามา เพียงแต่ยังต้องติดเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ที่วันนี้ยังดึงกันอยู่ระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยนะว่าจะเอาหรือไม่เอานะว่าตรงนี้มันก็เลยตอบโจทย์ได้ว่าท้ายสุดคนที่อยากจะได้กล้าทำไม่ได้กล้าทำไม่ใช่เป็นพรรคเพื่อไทยครับภูมิใจไทยนั่นแหละคือคนที่จะตัดสิน ใช่ฮะถูกต้อง ครับ เพราะว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการ ใช่ เป็นแกนนำในการ ใช่ครั จั บ ดตั้งรัฐบาลมันอยู่ที่เขาแหละว่า ใช่ จะให้ร่วมหรือไม่ให้ร่วม ใช่ครับ แต่ถ้ามองในมุมของพรรคเพื่อไทยถ้าเอาจริง ครับ เอาคุณนัทผมนั่งตรงนี้แล้วนะแต่พูดต่อหน้าแล้วนะเอาจริงๆคือ ดีที่สุดคือเพื่อไทย ครับ ไม่ต้องการมี คือวันนี้ กล้า เนี่ย ทำใช่หรือไม่ เพราะว่า ครับ ถ้าไม่มีกล้าทำนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าภูมิใจไทย ครับ โดนเพื่อไทยขี่คออยู่นะฮะ ก็ไม่ สามารถที่จะ ก็ไม่เสมอไปหรอก สามารถที่จะดึงออกมาได้ทุกครั้ง ก็ไม่เสมอไป ทำให้รัฐบาลล่มได้นะ คือถ้าดึงออกมาแล้วมีพรรคอื่นเติม อย่างเช่นถ้าออกมาแล้วกล้าทำเมื่อมาเติมภายหลังเขาก็ไปได้แต่เป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเท่านั้นเอง ซึ่งก็เหนื่อยไงฮะ ซึ่งก็เหนื่อยไง รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำก็ ซึ่งก็เห เหนื่ นื่ อ อย ย ซึ่งวันนี้ผมว่าเป็นไปได้อยู่ 2 สูตรจาก 4 สูตรที่ผมได้ประเมินไว้ตอนต้น 2 สูตรก็คือสูตรที่ 1 รวมมิตรเพื่อนเก่า อาจารย์รวมมิตรเพื่อนเก่ายังไง น้ำเงินแดงเขียว น้ำเงิน และ แดง พรรคเล็กพรรคน้อยอะไรก็ว่ากันไป น้ำเงินแดงเขียว นะครับ โอเค อันเนี้ยเสถียรภาพสูงมากอย่างที่บอกอาจจะไปถึง 340 350 เลย แต่แน่นอนว่าประเด็นก็คือว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั้นต้องขีดเส้นกันยืนนะเพราะอย่าลืมว่ามันก็มีประเด็นค้างเก่าอะไรกันมาอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขีดเส้นกันยืน โอเค ถ้าขีดเส้นกันยืนได้ก็มีปัญหา กับสูตรที่ 3 ครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด คือ ก็คือมีแค่แดงน้ำเงิน เท่านั้นเองนะ แดงกับน้ำเงิน แดงกับน้ำเงิน และอาจจะถ้าเป็นไปได้อาจจะเติมประชาธิปัตย์ฟ้าเข้ามาอีกสักพัก ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ 20 เสียงตรงนั้น เอาง่าย ครับ ๆ สูตรแรก ครับ คือมี มี กล้า เขียว ท อ่า ำสูตรที่ 2 คือไม่มีกล้าทำ ไม่มีกล้าทำ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย แต่ถ้าสูตรแรกคือเสถียรภาพจะแน่น แน่น แต่สูตรที่ เงื่อนไขน้อย 2 แต่ แต่เสถียรภาพก็กำกึ่งๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายมันเป็นเสถียรภาพที่กลวงๆไงครับ โอเค 300 เสียงก็จริง แต่มันประกอบไปด้วยพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรเนี่ยต้องเป็น 10 พรรคอ่ะ โอเค ครับ อ่ะผมยังไม่ต้องการคำตอบจากคุณเต้นนะครับ แต่ว่าจะถามอย่างนี้ฮะเพื่อไทยต้องการดูกระทรวงไหนก่อน เราไม่ได้มีเงื่อนไขแบบนั้น ฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผลคะแนนมันออกมาเนี่ย อ่าฮะ ความแข็งแรงมันอยู่ที่พรรคอันดับหนึ่ง ถูก ดังนั้นเมื่อถึงวาระที่จะต้องพูดคุยกัน ก็คงจะมาดูกันละ อยากดู ว่าก ระทรวงไหน มีข้อเสนอคืออะไร อ๋อโอเค นะครับ และพรรคเพื่อไทยรับได้หรือไม่ มีอะไรที่จะเป็นข้อแลกเปลี่ยนในข้อเสนอที่ว่า การที่เราอยากจะดูแลกระทรวงใดเป็นพิเศษเนี่ยคงพูดเป็นเรื่องกระทรวงไม่ได้ เพราะว่าจะกลายเป็นว่าไปตั้งเงื่อนไข แต่ว่าเราก็อยากจะให้นโยบายของเราเนี่ย ครับ มันได้ถูกผลักดันออกสู่ประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลาย ๆ เรื่องเราเชื่อว่าถ้าได้ทำเนี่ย ครับ มันเกิดประโยชน์แน่ ครับ ๆ แล้วเราก็คิดอ่านเตรียมการกันไว้พอสมควร พร้อมที่จะเดินหน้าทันทีหากได้จัดตั้งรัฐบาล แต่ว่าเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลผสมแบบนี้ในสถานะอย่างนี้ ครับ ก็คงเอาเนื้องานเนี่ยนะครับเป็นหลัก ถ้าจะพูดคุยกันคงพูดคุยกันมุมนั้น คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าก่อนหน้านี้พรรคกล้าทำก็คือโดยท่านร้อยเอกธรรมนัฐนะครับ ก็เคยหักหลายคนเหมือนกันนะครับ แม้แต่เพื่อไทยเองก็โดนท่านร้อยเอกธรรมนัฐหักนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าหักกันอย่างนี้แล้วต้องมาร่วมรัฐบาลกันอะเพื่อไทยกับกล้าทำกับภูมิใจไทยจะทำงานกันได้เป็นหนึ่งเดียวหรือไม่ และยังมีประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ ผมฟังอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว จากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับท่านวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะอาจารย์แกบอกว่าการเมืองไทยมีความซับซ้อนมาก โดยมีผู้เล่นนอกสนามที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพรรคการเมือง อาจารย์โอฬารใช้คำว่ากลุ่มอดีตผู้นำทหาร กลุ่มอดีตผู้นำทหารนะยังมีบารมีและเครือข่ายอำนาจที่จองกฐิน หรือมีความแค้นฝังลึกกับบุคคลบางท่าน ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมทำให้พรรคแกนนำอย่างภูมิใจไทยเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่จะเข้ามาเลือกคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้ขัดใจต่อกลุ่มอำนาจเดิม ทั้งสองท่านคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไร คุณผู้ชมครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังครับ
เหนือนมช็อกข้ามจักรวาลใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก สายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายน้ำผึ้งอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อนะครับรายการโถไม่เถียงช่วงนี้นะครับยังอยู่กับอาจารย์ยุทธพรและก็คุณณัฐวุฒินะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตกันเข้ามาได้เราถามแบบง่ายๆเลยคุณคิดว่าธรรมนัสก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะได้คุมกระทรวงเกษตรหรือไม่เพราะนี่คือกระทรวงเกรด A บวกนะที่ผมเข้าใจว่าท่านธรรมนัสนะครับก็พูดอย่างชัดเจนในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่ายังไงเขาก็ต้องได้คุมเพราะว่าเขาทำได้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาณตอนนี้เลยนะครับคราวนี้ไปกันต่อฮะผมขอทวนสั้นๆนิดเดียวอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับท่านก็มีการวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะท่านบอกว่าการเมืองไทยมีความซับซ้อนก็คือมีผู้เล่นนอกสนามอยู่ที่ยังมีอิทธิพลต่อการเมืองนะครับและอาจารย์ใช้คำว่ากลุ่มอดีตผู้นำทหารกลุ่มอดีตผู้นำทหารก็คือบรรดาลุงคุณผู้ชมครับมีลุงไหนบ้างผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้อยู่แก่ใจนะครับคุณผู้ชมยังมีบารมีและเครือข่ายนะครับที่อาจจะมีการจองกฐินเพราะอาจจะเป็นความแค้นหรือว่าความโกรธหรือเปล่าจากอดีตนะฮะที่เคยมีการถูกหักพูดตรงๆฮะถูกหักจากใครแล้วครับท่านร้อยเอกธรรมนัสก่อนหน้านี้แหละครับถูกไหมฮะก็เลยทำให้พรรคภูมิใจไทยระวังในการที่จะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีโดยเฉพาะท่านร้อยเอกธรรมนัสเพราะว่าก็ต้องบาลานซ์หาสมดุลให้เจอระหว่างกลุ่มอำนาจเดิมอาจารย์มองประเด็นนี้ไงครับคือแน่นอนครับในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายอย่าง ตั้งแต่เรื่องกติกาเลยนะอย่างเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับกฎหมายเลือกตั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งครั้งนี้น่าจะไม่เหมือนกับปี 62 และ 66 นั้นเนี่ยพรรคที่ได้อันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าวิศวกรรมการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันออกแบบให้แยกส่วนกันแต่ครั้งนี้พรรคได้อันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลค่อนข้างได้แน่นอนผมคิดเรื่องนั้นนะครับและอันที่สองคือบรรดาเรื่องของกลุ่มกวนการเมืองที่อยู่ในแต่ละพรรคมีแน่นอนและโดยเฉพาะวันนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยกวนการเมืองเนี่ยเยอะที่สุดแล้วเพราะมีบ้านใหญ่ที่เข้าไปอยู่เยอะเพราะนั้นเนี่ยการโยกย้ายเข้ามาย้ายขั้วย้ายค่ายเหล่านี้มันต้องมีการรับปากกันนะมีสัญญาใจมีอะไรก็ต้องว่ากันไปนะครับแบ่งปันกันตามที่ได้ตกลงกันไว้อันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งว่าใครจะได้คุมกระทรวงอะไรอันที่3คือผู้เล่นเนี่ยก็มีทั้งผู้เล่นที่อยู่ในสนามนะครับบรรดาแคนดิเดตนายกนักการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและผู้เล่นที่อยู่นอกสนามนะผู้นำจิตวิญญาณผู้มีบารมีทางการเมืองเหล่านี้ก็จะมีส่วนไม่แพ้ผู้เล่นในสนามถามว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าในช่วง20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองไทยมันกลายเป็นการเมืองแบบคัดออกคือคัดตัวจริงออกนะเพราะนั้นตัวจริงก็ไปอยู่นอกสนามกันหมดไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตามอันนี้ตัวจริงเหล่านี้ก็จะมีอิทธิพลหรือมีความสัมพันธ์กับผู้เล่นในสนามในการมากำหนดทิศทางด้วยนะมันก็เลยทำให้บทบาทของผู้เล่นนอกสนามนั้นเนี่ยมีไม่น้อยกว่าในสนามเหมือนกันนะและอันที่4ก็คือตัวโหวตเตอร์คือพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ประชาชนเขาให้คะแนนแต่ละพรรคมาเท่าไหร่ซึ่งก็ปรากฏอย่างที่เราเห็นและสุดท้ายบทบาทองค์กรอิสระนะกกต.ประกาศรับรองผลยังไงศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงเลือกตั้งจะโมฆะหรือไม่โมฆะนะอันนี้คือ 4-5 ปัจจัยครับที่จะเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะไปในทิศทางไหนนะแต่คราวนี้ถึงขั้นที่จะไปบอกว่ามีอดีตลุงซึ่งยังมีความแค้นเก่าก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้วิเคราะห์กันที่มีการวิเคราะห์กันแบบนั้นเนี่ยอันนี้ความเคารพคุณตู่จตุพรเมื่อวานนี้ในรายการก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะมีเพราะว่าจะมีมากเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปแล้วเนอะผมไม่คิดว่าจะมีมากขนาดนั้นเพราะอย่าลืมว่ากลไกตรงนี้อาจสมมุติว่ามีการตั้งบุคคลที่อาจจะมีการขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม
ต่างๆ เรื่องมันต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมวันนี้โครงสร้างขององค์กรอิสระของศาลรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทอิทธิพลบารมีของใครต่อใครผมว่าไม่น่าจะมี ไม่น่า ผล จะ อะไร ใช่ไหม ใช่ อา ค จา รั ร บ ย์ฟันธงว่า ครับ มองว่าไม่น่าจะมี ความแค้นเก่าไม่มีผล โอเค แต่ความแค้นใหม่ไม่รู้นะ ไม่รู้จะมีคุณเต้นมองไงครับประเด็นนี้ประเด็นเดียวกันเลยครับกับที่อาจารย์โอฬารพูด ผมว่าคงมีการบ้านในใจกันอยู่บ้างละ นั่นไง ระหว่างลุงกับทางผู้กองธรรมนัฐ อ่า แต่การบ้านในใจนั้นจะส่งผลกับการจัดตั้งรัฐบาลคราวนี้มากน้อยแค่ไหน ผมว่าไม่มาก เพราะว่าลำพัง3 ลุงเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะราบรื่นกันในแง่ความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าตอนจบมันจบแบบแยกกัน ทีนี้การที่พรรคภูมิใจไทยวางท่าทีเช่นนี้กับกล้าทำอะผมว่าคงมีหลายเหตุผลประกอบกัน เช่น เช่นเขาก็คงจะต้องดูการเติบโตของพรรคกล้าทำว่าเป็นพรรคการเมืองที่เติบโตมาในวิถีทางเดียวกันกับภูมิใจไทย เดินไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญกันในสนามหรือเปล่านะครับ นี่น่าวิเคราะห์ อันต่อมาก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ อันเนี้ยต้องยอมรับว่ามีกับตัวทางร้อยเอกธรรมนัฐหรือแม้กระทั่งกับบทบาทของพรรคกล้าทำก็ตาม ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยเขาเอาไปคิด บทบาทหรืออิทธิพลของผู้เล่นนอกสนามอื่นๆ จะมีบ้างหรือไม่เนี่ยยังไม่ปรากฏชัด แต่ถ้าจะมีก็ไม่แปลก เพราะว่าการเมืองไทย 20 กว่าปีมาเนี้ยมันมีผู้เล่นนอกสนามเต็มไปหมด แล้วยังไม่เลิกเล่นจนปัจจุบัน แล้วที่ยุ่งกับนอกสนามนี่แหละครับ ที่เข้ามาเล่น อย่างไรก็ตามถึงสุดท้ายการตัดสินใจอ่ะผมว่า 2-3 ปัจจัยที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยจะเอายังไงมากกว่า และมันอยู่ที่คนในพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละไม่มีอิทธิพลอะไรไปเหนือกว่าวิธีคิดของคนในพรรคหรอก ครับผมสนใจที่คุณณัฐวุฒิพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับประเด็นนี้เลยคือมันอยู่ในใจเหมือนกันบอกว่าถ้าเกิดดูดีๆ วิธีการของภูมิใจไทยที่เติบโตมาพรรคกล้าทำก็เติบโตมาคล้ายๆแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้าเขาไม่คุมดีๆมีโอกาสที่พรรคกล้าทำจะโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ภูมิใจไทยต้องกังวลแต่ในเวลาเดียวกันพรรคกล้าทำเองเขาก็กังวลด้วยหรือเปล่าว่าถ้าสมมติร้อยเอกธรรมนัฐถูกผลักออกไปแล้วจะมีปรากฏการณ์ในการดูดเสียงจากพรรคกล้าทำให้พรรคกล้าทำเนี่ยอ่อนลงนั่นหมายความว่างูเห่าอะไรต่างๆอาจจะถูกเขาไปทำยังไงมาในอดีตหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่เขาอาจจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่าที่เขาอาจจะโดนดูดออกไปด้วยเป็นไปได้ไหมให้คุณธรรมนัฐกลัวเรื่องนี้ด้วย คือทุกพรรคยืนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหมด คือคลื่นลมมันแรงมาก เพื่อไทยเนี่ยอยู่ในท่ามกลางน้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวางก็ไม่ได้ ก็ต้องเลือกวิธีทรงตัวให้อยู่รอดในสถานการณ์เช่นนี้ ผมว่าพรรคอื่นๆ ก็คงใกล้เคียงกันพรรคกล้าทำเขามีสิทธิ์ที่จะประเมินสถานการณ์แบบที่คุณทินว่า เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วเดินไปเรื่อยๆอาจจะเกิดความระส่ำระสายภายในหรือไม่ แม้ว่าวันนี้เนี่ยทางผู้กองนัดจะประกาศปรับเพดานแล้วนะครับบอกว่าตัวเองจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรไม่ซีเรียสอย่างที่ทางตัวท่านพูด หรือว่าทางคุณไผ่เลขาธิการพรรคพูดก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ได้ข้อยุติอยู่ดี ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำอันนั้นนะก็ต้องดูกันต่อไปแต่กี้ผมเติมมุมลูกเกรงใจอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับเชิญครับ คือกับ3 ลุงเนี่ยมันจะมากจะน้อยยังไงคงจะมีผลกับการตัดสินใจเอาหรือไม่เอากล้าทำมันไม่เยอะแต่ว่าตัวของคุณอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังไงก็ต้องวางน้ำหนักความเกรงใจอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ด้วย เพราะว่าตอนหาเสียงเนี่ยหาเสียงว่าใครรักลุงตู่ให้เลือกลุงหนู ใช่ นั่นหมายความว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ประกาศรับสัมปทานคะแนน จากพลเอกจากพลเอกประยุทธ์มา ดังนั้นไปรับสัมปทานคะแนนของเข้ามาจะไม่เกรงใจเขาเสียเลยเนี่ยในทางการเมืองผมก็ว่าไม่ใช่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยนะครับผมว่าข้อยุติคงจะเห็นได้ในไม่ช้านี้คงจะไม่ไปถึงว่าการโหวตเลือกนายกก่อนแล้วค่อยตกลงกันว่าจะจัดรัฐบาลอย่างไรอย่างที่คุณอนุทินพูดไม่ถึงตรงนั้นอ่ะไม่กี่วันเนี่ยผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยรู้เรื่องน่าจะจบแล้วอาทิตย์หน้าน่าจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วถูกต้องไหมครับอาจารย์เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับโดยเฉพาะประเด็นที่ผมพูดไปว่าท่านธรรมนัฐเองอาจจะกังวลว่าถ้าสมมติตัวเองถูกตัดออกไปจากสมการเนี่ยไอพลังดูดต่างๆมันแรงนะมันอาจจะดูดทำให้จนพรรคกล้าทำเนี่ยจาก58อาจจะถอยลงมาเลยนะถามว่าณวันนี้คุณธรรมนัฐเองเป็นหัวหน้าพรรคไหม
ก็ไม่ เป็นประ ใช่ ธาน นะ ที่ปรึกษา ก็เป็นประธานที่ปรึกษา แต่ พรรค ก็ นะ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านก็เป็นคน ก็เมื่อวานแถลงข่าวอะประธานที่ปรึกษาเก้าอี้ตัวใหญ่กว่าหัวหน้าพรรค โอ้นี่สังเกตละเอียดมาก อาจารย์สังเกตถึงขนา เก้า ด อี้ตัวใหญ่กว่า เลยเหรอ เก้าอี้ตัวใหญ่กว่า เหรอ ไปกดดูย้อนหลังเก้าอี้ตัวใหญ่กว่า สังเกตถึงขนาดนั้น ผมไม่ได้สังเกตเลยนะ ไม่ธรรมดา อาจารย์สังเกต เก้า นี่กับ อี้ พวกเรา ตัว อี ใหญ่ ก กว่า อ๋อนี่ๆเดี๋ยวมีภาพ เปรียบเทียบซิกับเก้าอี้หัวหน้าพรรคนะครับ อันนี้นี่คือท่านประธานที่ปรึกษานะ พรรคนะ ที่ปรึกษานะ มีภาพอาจารย์นฤมลไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไม่เป็นไรอาจารย์เล่าไปก่อน ก็ดูเก้าอี้ก็รู้แล้วเป็นคำตอบแล้วว่าคุณธรรมนัสจะอยู่หรือไม่อยู่ในคณะรัฐมนตรีไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้มีปัญหาว่าจะอยู่ในฐานะของการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ หรือว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือจะประธานที่ปรึกษาเลยก็ไม่มีปัญหา เพราะสุดท้ายอำนาจตัดสินใจตัวจริง ดูว่าใครเก้าอี้ตัวใหญ่กว่ากันก็ดูแค่นั้นครับแล้วตรงเนี้ยไม่ได้เป็นโจทย์ใหญ่แต่โจทย์ใหญ่วันนี้ก็คือว่ากล้าทำถ้าไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยกล้าทำเองจะเดินต่อยังไงในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับอันนี้ก็คือโจทย์ที่สำคัญของกล้าทำเพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่ตั้งพรรคกล้าทำมาเนี่ยนะครับเขาไม่เคยเป็นฝ่ายค้านนะเพราะตั้งพรรคมาปุ๊บเขาก็มีสสในมือทันทีจากการยกย้ายกลุ่มต่างๆพอตั้งพรรคมาปุ๊บเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชก็ได้เก้าอี้ทันทีพอตั้งพรรคมาปุ๊บลงสนามใหญ่ครั้งแรกก็ได้มาตั้งเกือบ60เพราะนั้นเขาไม่คุ้นชินกับการที่จะเป็นฝ่ายค้านในการที่จะเดินต่อไปข้างห เขา น้า ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านใช่ไหม ก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน อันนั้นคือสิ่งที่อาจารย์นันทนา ครับ นันทวโรภาสท่านสวเขาพูดในรายการเหมือนกันเขาก็จำไม่ได้นะว่า ครับ เป็นฝ่ายค้านมาอะไรแต่ว่าท่าน ไม่ ธรรมนัฐ เคย พูดเองให้สัมภาษณ์เอง ครับ บอกว่าฝ่ายเป็นฝ่ายค้านก็ทำได้ดี สมัย ก็เลย สมัย งง ก่อนสมัยตอนยังไม่เป็นพรรคกล้า อ๋อ ทำ โอเคสมัยยังไม่เป็นพรรคกล้าทำ อจจะเคยเป็นฝ่ายค้าน โอเค แต่ว่าเป็นพรรคกล้าทำเนี่ยไม่เคย อ่า นะครับและขณะเดียวกันอย่าลืมว่าภูมิใจไทยก็มีโจทย์ที่สำคัญตัวเองเหมือนกันนะ ฮะ คือภูมิใจไทยนั้นเนี่ยตั้งแต่ตั้งพรรคมาเนี่ยเขาไม่เคยมีมุ้งต่างๆ ทางการเมือง เพราะว่าเดิมภูมิใจไทยก็คือมุ้งหนึ่งในพรรคพลังประชาชนนะครับแล้วแตกตัวออกมาเป็นพรรคภูมิใจไทยหลังนั้นเขาก็ไม่เคยมีมุ้งครั้งเนี้ยที่ชัดเจนว่ามีมุ้งทางการเมืองก็ไปดึงเอากลุ่ม บ้านใหญ่หลายบ้าน หลายบ้านกลุ่ม หลายบ้านมาก รวมไทยสร้างชาติ กลุ่มชาติไทยพัฒนา ฮะ อะไรต่างๆ แล้วเขาต้องบริหารจัดการทางการเมืองเหล่านี้อย่างไรนะผมเห็นตรงกับคุณธนวุฒิเมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่าแล้ววันเนี้ยสัมปทานคะแนนเสียงมาเนี่ยนะครับเลือกลุงตู่ขอให้ลุงหนูได้ไหมแล้วกลุ่มรวมไทยสร้างชาติเอามาอยู่ตั้งเท่าไหร่นะครับเป็นสสเขตเท่าไหร่ บัญชีรายชื่อที่ได้คะแนนมาอีกเท่าไหร่แล้วอันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะที่แม้ว่าวันนี้เราอาจจะมองเฉพาะว่าการต่อรองกับบรรดาพรรคร่วมต่างๆ แต่ภายในพรรคภูมิใจไทยเอง ก็มีโจทย์เรื่องของกลุ่ม หรือกวนการเมืองต่างๆ เหล่านี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน อาจารย์ ครับ เดี๋ยวผมจะถามคำถามเดียวไปที่คุณเต้นนะครับ ครับ อาจารย์คิดว่าคุณธรรมนัฐจะได้คุมกระทรวงเกษตรไหมฮะอย่างที่เขาต้องการ สำหรับ เพราะเขาพูดชัดเจนนะเวลา ครั เขา บ พูดชัดเจนก็คืออผมทำ ต้องดูแลกระทรวงเกษตร ต้องผมอ่ะนึกออกเอาง่ายๆถ้า สำหรับ ภาษา ตัวคุณธรรมนัฐเองผมยัง 50-50 ว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีครั้งนี้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า อย่าเพิ่งว่ากระทรวงไหนน ไม่ว่ากระทรวงไหนเอา ว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าก่อนนะ ผมว่ายัง 50-50 แต่สำหรับพรรคกล้าทำผมให้โอกาสมากกว่านั้น ที่จะได้อยู่ในรัฐบาลชุดนี้ มีความเป็นไปได้มากกว่านั้น มากกว่าตัวคุณธรรมนัฐแน่นอน งั้นเรายังไม่ ครับ ตัดยังไม่ไปถึงว่า ครับ จะอยู่กระทรวงไหนก่อน เอาว่าได้ร่วมรัฐบาลไหมกล้าทำได้ร่วมไหม โอเคอาจารย์นี่เดี๋ยวผมบอก ครับ เดี๋ยวฟรีดภาพหน่อยได้ไหมฮะฟรีดภาพหน่อยดูเก้าอี้หน่อย อ่า ดูไซส์เก้าอี้ นี่คุณนัทวุฒินี่ ติดใจอยู่ ติดใจนี่ไงให้เห็นไง เห็นไหม คนไหนคือหัวหน้าพักหัวหน้าพัก ดูเก้าอี้ คืออาจารย์นฤมลพิญโยศินวัฒน์นะฮะ ครับ เนี่ยอาจารย์แหม่มนั่งอยู่เนี่ย ครับ นี่คือซ้ายมือคืออาจารย์แหม่มนะครับ ขวามือคือคุณธรรมนัฐซึ่งเป็น ครับ ประธานที่ปรึกษา ฮะ แล้วอาจารย์ แล้วหัวหน้า ก็ม พร บอ ร ก ค ให้ดู เก้า เก้า อี้ตัว อี้ เล็กกว่า แล้วเก้าอี้ตัวซ้ายสุดอะว่างไว้ใครแล้วเห็นไหมจากเก้าอี้ใหญ่กลางเล็กนะซ้ายสุดนี่มีเล็กนะแต่ไม่มีใครนั่งครับ อ่ะคุณผู้ชมแน่นอนเดี๋ยวผมจะถามคุณนัทวุฒินะครับว่าสุดท้ายคุณคิดว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะได้คุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือเปล่านี่คือคำถามที่หนึ่งนะครับและยังมีประเด็นนะที่คุณศักดานพสิทธิ์ก็เป็นนักวิเคราะห์การเมืองเคยมาในรายการหลายรอบแล้วนะครับพูดไว้ในรายการหนึ่งนะฮะพูดไว้น่าสนใจเขาบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยคุณธรรมนัฐพยายามต่อสายตรงหาผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทย แต่ติดต่อไปยังไงก็ติดต่อไปได้ปลายสายไม่รับก็ไม่โทรกลับด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประตูการเจรจาเรื่องของเก้าอี้ต่างๆตำแหน่งต่างๆ อาจจะถูกปิดไปแล้ว ใช่หรือไม่สองท่านคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ยังมีอีกจ้า ฟิน โด
นัทเค้กอบใหม่ หอมอร่อยเนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก เมนูต้มกับทอดนะครับต้องใช้ไฟที่แรงถึงจะทำให้อาหารอร่อยและสุกทั่วถึงนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูเหล่านี้นะครับด้วยเตาแก๊สหน้ากระจกจาก Seeker Electric กันครับตัวเตาแก๊สนะครับมีเปลวไฟ2วงนะครับสามารถปรับความแรงได้ตามต้องการนะครับด้วยไฟแรงร้อนเร็ว 4,400 วัตต์ต่อหัวเลยนะครับแถมขารอง5ขาเคลือบอีนาเมลทนความร้อนโครงสร้างเหล็กแข็งแรงทนทานวางหม้อได้มั่นคงแน่นอนครับแค่นี้นะครับก็จะได้เมนูน้ำร้อนๆอย่างต้มยำกุ้งชามนี้แล้วนะครับหรือสำหรับเมนูทอดก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเมนูที่ใช้ไฟแรงหัวเตาทองเหลืองก็ทนต่อความชื้นน้ำมันและความร้อนสูงไม่เป็นสนิมครับเราก็จะได้ไข่เจียวฟูน่ากินแบบนี้เลยครับเมนูอย่างปลากระพงทอดก็สุกไวทันใจนะครับพวกเมนูทอดอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องน้ำมันหน้าเตาเป็นกระจกก็จะทำให้เช็ดทำความสะอาดง่ายสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเตาแก๊สดีไซน์สวยนะครับเข้ากับบ้านทุกสไตล์นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับเตาแก๊สหน้ากระจกจาก Seeker Electric นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับอาหารเมนูต้ ฝั ม นดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไปสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณเต้นณัฐวุฒิสายเกลือนะครับคุณผู้ชมและอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะฮะคุณผู้ชมโหวตให้ผมหน่อยฮะเพราะเป็นคำถามที่ผมจะถามคุณณัฐวุฒิต่อไปนี้ ก็คือคุณคิดว่าคุณธรรมนัสนะจะได้คุมกระทรวงเกษตรหรือไม่โหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้โหวตเข้ามาประมาณ 3,000 กว่าโหวตแล้วนะครับอย่างนี้คุณณัฐวุฒิครับเอาแบบตรงไปตรงมาเลย เพราะว่ามันมีข่าวเล่าลือกันออกมาว่ากระทรวงหนึ่งที่เพื่อไทยอาจจะได้คุมก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จริงเท็จผมไม่รู้ ครับ แต่แน่นอนแหละท่านธรรมนัสก็ไม่อยากจะปล่อยกระทรวงเกษตรออกไปงั้นผมถามก่อนเลยนะฮะคุณณัฐวุฒิคิดว่าร้อยเอกธรรมนัสจะได้คุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไหม เดี๋ยวเรื่องนี้เอาเพื่อไทยออกจาก เอาเพื่อใช่นะ เอาเพื่อไทยออกจากสมการก่อนอันนี้แฟร์อ้าววิเคราะห์ตามหน้าข่าว วิเคราะห์ตามหน้าข่าว ผมว่าข้อเจรจาหารือระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยขณะเนี้ยมันไปถึงจุดที่ร้อยเอกธรรมนัสอาจจะไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลแล้วนะครับ ถ้าดูท่าทีดูสิ่งที่คุณไผ่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ยผมว่าเขากำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่ ไม่ใช่คุยกันว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้ไหนนะครับ แต่ว่าข้อยุติสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆก็อยู่ที่ภูมิใจไทยจะกล้าทำกับกล้าทำขนาดไหน แล้วถ้าภูมิใจไทยกล้าทำกับกล้าทำจะกล้าทำอะไรหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดู โอเค ครับ ต้องถอดรหัสที่พูด แล้วผมจะกล้าทำไหมในการถอดรหัสกล้าทำ คือในฐานะที่เรานั่งเก้าอี้ตัวเท่าๆกัน เราไม่มีใครก็แลกเปลี่ยนกันได้ แลกเปลี่ยนกันได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสถานการณ์ดูเหมือนเหลือเวลาอีกนาน เพราะว่ากกตมีกรอบเวลาในการรับรองที่ 60 วัน แต่สถานการณ์แบบนี้วิการยาวนานฝันจะยุ่งเหยิงดังนั้นผมว่ามันคงจะมีข้อยุติภายในวัยๆนี้ไม่งั้นไปกันเรื่อยนะครับเลือกตั้งจะโมฆะไม่โมฆะบัตรเลือกตั้งยังไงบาร์โค้ดอะไรยังไงหลายประเด็นมันมาลุมมาตุ้มกันเข้าเนี่ยมันจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาล หรือมันจะทำให้ความเชื่อมั่นหรือเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนคาดหวังเนี่ยมันกระทบกระเทือนได้ ในเมื่อคุณเต้นพูดถึงเรื่องของโมฆะไม่โมฆะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราติดตามอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าว เมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วใช่ไหมฮะก็ว่ามีกูรูนะฮะทางด้านกฎหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิษณุนะฮะอาจารย์จรัญก็ออกมาพูดในทำนองแบบว่ามันมีโอกาสที่จะโมฆะได้เพราะว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นลับใช่ไหมไม่โดยตรงและลับเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโมฆะได้นี่คือหนึ่งประเด็นและท่านร้อยเอกธรรมนัสเองนะคุณเต้นก็ออกมาพูดในทำนองนั้นก็คือไม่ได้ติดขัดว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในรัฐบาลหรือไม่อยู่ในรัฐบาลแต่เป็นห่วงเรื่องของการเลือกตั้งโมฆะมากกว่าอันนี้เป็นถ้าในมุมของการเมืองอ่ะคนการเมืองมองว่านี่คือการส่งสัญญาณขู่เลยใช่ไหมคงเป็นการใช้สถานการณ์นี้เพิ่มน้ำหนักในการแสดงท่าทีทางการเมืองให้
คนคิดว่าเฮ้ยมันมีมิติอะไรอยู่หรือเปล่าทำไมอยู่ๆผู้กองธรรมนัฐถึงมาพูดเรื่องการเลือกตั้งโมฆะจะมีการเดินเกมอะไรหรือไม่ แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ยนะครับแยกความเห็นส่วนตัวกับการประเมินสถานการณ์ก่อนความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าไปไม่รอดนะครับการจัดตั้งการเลือกตั้งแบบนี้โดยเฉพาะประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งผมจะไม่พูดเรื่องประเด็นคะแนนเสียงเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นพรรคที่ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วก็มาพูดเรื่องคะแนนจะกลายเป็นว่าไม่รู้จักหรือไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งกันไปเสียอีกอันนี้เราไม่พูดแต่เราพูดเรื่องความถูกต้องชอบธรรมของการจัดการเลือกตั้งโดยตรงและลับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีบาร์โค้ดมี QR โค้ดผมว่าไปไม่รอดความเห็นผมนะแล้วคำอธิบายของกกตเนี่ยมันคลุมเครือน้ำหนักมันสู้ข้อเท็จจริงที่ฝ่ายประชาชนหรือกลุ่มก้อนที่เขาตรวจสอบเอามาแสดงต่อสังคมไม่ได้ผมเนี่ยเห็นตรงกับอาจารย์วิษณุเห็นตรงกับอาจารย์จรัญที่ท่านพูดนั่นแหละครับผมเห็นไปในทำนองนั้นนานๆผมเห็นด้วยกับสองท่านนี้ทีนะ ผมจะจดจำบรรยากาศนี้เอาไว้ เพียงแต่ถ้าไปมองถึงการวิเคราะห์สถานการณ์ผมว่าการเลือกตั้งคราวนี้จะไปถึงโมฆะยากด้วยเหตุผลก็คือผลการเลือกตั้งแบบนี้ฝ่ายพลังอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายผู้เล่นนอกสนามทั้งหลายเขาอยากได้มานานแสนนานเขาอยากได้มา20 กว่าปีนะครับที่ให้พรรคของพลังอนุรักษ์เนี่ยชนะเป็นที่หนึ่งแล้วตั้งรัฐบาลได้เขารัฐประหาร2 รอบเขายุบพรรคการเมืองสารพัดพรรคเขาทำต่างๆนานาเกิดคำว่านิติสงครามเกิดคำว่ายุติธรรม2 มาตรฐานผลลัพธ์เขาอยากได้อย่างนี้ครับทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะไปสู่การโมฆะมองจากสมการของอำนาจนะมองจากมิติทางการเมืองที่เป็นจริงในสังคมไทยผมว่าคาดหวังยาก อาจารย์ยุทธพรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรแล้วจะวิเคราะห์ในประเด็นนี้ยังไงแต่ก่อนที่จะไปฟังอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราไปฟังท่านร้อยเอกธรรมนัสนิดนึงนะฮะบทสรุปของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เพราะมีไฮไลท์บางอย่างหลายๆไฮไลท์ที่เรารวบรวมมาชมคลิปตรงนี้คลิปเดียวสั้นๆและเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อฟังครับใครที่ตั้งผมเป็นรัฐมนตรีถ้าคุณคิดว่าผมนะครับผิดคุณก็โดนด้วยพรรคกล้าทำไม่เคยกลัวใครจะบีบนะใครบีบมาเดี๋ยวสวนกลับนะยำรักกันน้ำต้มผักยังว่าหวานโอ้ผมเนี่ยนะครับสังเกตในชีวิตผมไม่เคยทะเลาะกับใครก่อนนะแต่ถ้าใครทะเลาะกับผมเนี่ยก็กลับไปฝันร้ายแล้วกันกระทรวงเกษตรนี่มันต้องภาคปฏิบัติแล้วก็การจะไปขายอะไรต่างประเทศนะไม่ง่ายที่พูดนะเพราะทุกอย่างเนี่ยที่ขายมาเนี่ยผมไม่เอาคนไปขายนะผมขายเองเซ็นเองอย่าเข้าใจเป็นกระทรวงพาณิชย์ธรรมนะผิดนะเป็นสินค้าทางเทคนิคเกษตรต้องไปเจรจาโดยทูตเกษตรคนไม่เข้าใจคิดว่าไปคุยแล้วให้ทูตพาณิชย์คุยแล้วจบมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวใครมานั่งถ้าไม่ใช่ผมนะเดี๋ยวจะรู้สึกผมจะนั่งในห้องแอร์เหมือนไม่ได้หรอกอาจารย์ ครับ นี่ส่งสัญญาณชัดเจนกระทรวงเกษตร คือเมื่อวาน ก็ต้องเป็นเขา คุณธรรมนัสบอกว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรทั้งนั้นแต่แต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ยมันมีนัยยะการเมืองทุกอันนะครับครับ นัยยะหลายนัยยะเลย หลายนัยยะเลยเกินลีลาในทางการเมืองไม่ธรรมดานะครับนี่ร้อยเอกธรรมนัสนะฮะคุณเต้นนึกว่านี่ร้อยเอกธรรมนัสนะมือประสาน10 ทิศนะก่อนหน้านี้ฉายาของท่านถูกต้องไหมฮะใช่ครับหมายความว่าสามารถที่จะประสานรอยร้าวต่างๆสามารถประสานเอางี้ดีกว่ามือประสาน10 ทิศแบบเรียกว่าเพื่อนทุกพรรครักทุกคนแต่ประเด็นคือทำไมโทรหาผู้นำจิตวิญญาณของภาคภูมิใจไทยแล้วมาติดต่อยากเหลือเกินในครั้งนี้มันสะท้อนอะไรฮะอาจารย์แบตหมดหรือเปล่าติดเขาบอกว่าโทรติดนี่ผมอ้างสิ่งที่คุณศักดานพประสิทธิ์เป็นคนพูดนะในอีกรายการหนึ่งนะแล้วแน่นอนครับในสถานการณ์แบบนี้นะการจะรับปากกันหรือการจะคุยกันมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะในแต่ละแกนนำของแต่ละพรรคนะครับเพราะนั้นแน่นอนทุกคนต้องระมัดระวังอยู่แล้วแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรที่แน่นอนหรือถึงขั้นว่าปักธงมั่นใจได้เนี่ยก็ไม่มีใครกล้ารับปากอะไรกับใครหรอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ตำแหน่งหรือไม่หรือว่าการจะร่วมรัฐบาลหรือไม่หรือจะนั่งกระทรวงไหนอะไรอย่างไรนะครับแต่ถ้าสิ่งที่คุณศักดาพูดแล้วเป็นจริงอย่างที่ท่านพูดนะเพราะบอกว่าท่านก็ได้ข่าววงในมาว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสพยายามจะโทรหาผู้นำจิตวิญญาณแล้วโทรแล้วก็ไม่มีการตอบรับเนี่ยอันนี้มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าผมไม่ต้องการคุยใช่หรือไม่คือไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องอะไรละก็ยังไม่แน่นะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนกันได้หมดแล้วครับตราบใดที่ยังไม่มีการโหวตเลือกนายกก็เปลี่ยนได้หมดคือการเมืองไทยนี่เปลี่ยนได้ตลอดมีชื่อนายกเลยยังเคยเปลี่ยนชื่ออีกคนก็เคยมีในการเมืองไทยเลยโอเคการเมืองแบบไทยสไตล์ยังไงคุณณัฐวุฒิเชิญคือถ้าดู
ลีลาของร้อยเอกธรรมนัฐก็อย่างที่ผมพูดตะกี้ว่าชั้นเชิงทางการเมืองกับสิ่งที่พูดกับภาษากายที่แสดงออกเนี่ยไม่ธรรมดา อาการเนี่ยเก็บครบประเด็นก็เก็บเกลี้ยงเหมือนกัน พูดมาแต่ละอันเนี่ยอย่างที่อาจารย์ยุทธพรบอกนะครับ เพียงแต่ถ้ามองลึกลงไปถ้าประเมินสถานการณ์จากบทแถลงข่าวเมื่อวานนั่นหมายความว่ามันถึงยกท้ายๆแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าผมว่าพรรคกล้าทำก็ประเมินว่าโอกาสที่จะได้คุมกระทรวงเกษตร หรือแม้กระทั่งโอกาสที่จะได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยมันยืนอยู่บนความไม่แน่นอนอย่างยิ่งร้อยเอกธรรมนัฐจึงเลือกตีไพ่ใบใหญ่นี่เขาเรียกว่าตีไพ่แต้มสูงทั้งนั้นนะครับเอาใครตั้งผมมาถ้าผมผิดคุณผิดด้วยนะครับเอาใครเล่นงานผมแล้วก็จะโดนอะไรก็ว่าไป ฝันร้ายเลยนะฝันร้ายเลยนะอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งห่วงใยว่าการเลือกตั้งมันจะเป็นโมฆะก็ตามคือถ้าการเจรจาการหารือมันเป็นไปด้วยความราบรื่นมันเห็นอนาคตเป็นภาพเดียวกันเนี่ยไพ่แบบนี้เขายังไม่ตีแต่ตีไพ่แบบนี้มันอธิบายว่ามันยังคุยกันยากอยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วสุดท้ายสุดเนี่ยเอาพักไม่เอาคนสมมติผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ผมมองไปข้างหน้านะว่าถ้าสมมุติเกิดเอาละยังไงเราก็ต้องมีพักกล้าทำอยู่กับเราเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาลถ้าคิดอย่างนี้แต่ไม่เอาร้อยเอกธรรมนัฐไม่เอาตัวบุคคลแต่เอาพักแต่ในความเป็นจริงทางปฏิบัติสุดท้ายเนี่ยไม่เอาคนแต่เอาพักสุดท้ายเขาก็ยังสามารถที่จะควบคุมพักได้อยู่ไม่ใช่หรือนึกออกไหมฮะแล้วมันก็มีค่าเท่ากับเอาร้อยเอกธรรมนัฐเข้ามาอยู่มันอาจจะมีความต่างกันนิดหน่อยหนึ่งคือในประเด็นเรื่องกฎหมายนะครับการที่จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องนิติสงครามนะแม้ว่าวันนี้คุณธรรมนัฐจะออกมาบอกว่าเขาเป็นรัฐมนตรีมาตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะผิดจะถูกก็ต้องว่ากันย้อนหลังด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันนะว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีการตั้งคุณธรรมนัฐแล้วจะไม่มีใครที่ไปร้องในประเด็นนี้อีกนะหรือคำวินิจฉัยต่างๆศาลจะว่ายังไงไม่มีใครยืนยันได้เพราะนั้นการที่อยู่เบื้องหลังก็ปลอดจากเงื่อนไขนี้ไป1ประเด็นละซึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญด้วยนะครับและเนี่ยเดียวกันในแง่ของภาพลักษณ์นะครับที่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตั้งคำถามมันก็อาจจะน้อยลงไปนะครับแม้ว่าคุณทินจะบอกสุดท้ายก็เขาก็อยู่เบื้องหลังได้อะไรก็ตามแต่อย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดจะเสริมอะไรนิดนึงเชิญครับเราดูสไตล์ด้วยสไตล์การทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐที่ผ่านมาในทางการเมืองเนี่ยผมว่าท่านชอบยืนอยู่ข้างหน้านะท่านไม่ชอบเป็นคนเบื้องหลังเพราะฉะนั้นเวลาท่านเดินเนี่ยนะครับท่านเดินแบบให้คนเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองว่าท่านเดินทำอะไรอยู่มันจึงมีคำพูดว่าเวลาท่านเดินแต่ละแต้มเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกเพราะฉะนั้นเมื่อสไตล์การทำงานเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าความประสงค์ทางการเมืองเนี่ยท่านก็อยากจะนั่งคุมกระทรวงสำคัญด้วยตัวเองนั่นแหละระหว่างถอยมาอยู่เบื้องหลังอย่างคุณทินบอกกับยืนอยู่ข้างหน้าถือธงนำพรรคของท่านอย่างที่ท่านพามาเนี่ยนะครับผมว่าไม่ต้องคิดเลยท่านเอาแบบท่านยืนอยู่ข้างหน้าแน่ๆแล้วถ้าสมมติเกิดบอกเอางี้ผมไม่ได้กระทรวงเกษตรใช่ไหมงั้นผมเป็นฝ่ายค้านเลยซึ่งท่านก็พูดนะว่าไม่ได้ติดขัดนะเป็นฝ่ายค้านก็ฝ่ายค้านปะอันนี้แยกจากเรื่องของโมฆะไม่โมฆะออกนะผมว่ามันต้องฟังเสียงหัวใจคนในพรรคผมว่าหัวใจคนในพรรคกล้าทำผมว่าแทบทั้งหมดนะมีความพร้อมสูงที่จะเป็นรัฐบาลมันธรรมชาติของพรรคการเมืองถูกต้องไหมทุกคนก็อยากจะเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยทางร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยเกิดว่าถึงนาทีต้องตัดสินใจผมว่าเขาก็มีการบ้านข้อใหญ่ๆต้องคุยกันภายในพรรคเขาอยู่เหมือนกันโอเคคือถ้าท่านตัดสินใจคนเดียวเนี่ยก็แน่นอนนะท่านนำเบ็ดเสร็จในพรรคแต่ว่าในทางการเมืองการจะไปเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านสำหรับพรรคกล้าทำผมว่าคนข้างในพรรคเนี่ยเขาจะส่งเสียงออกมาด้วยอย่างนี้คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ท่านธรรมนัฐก็บอกนะว่าเขาสามารถที่จะเดินเกมแล้วก็รวมเสียงกับพรรคเล็กพรรคน้อยขึ้นมาได้ประมาณสัก80เสียงเลยนะแต่กลายเป็นว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่กล้าทำเป็นคนทำเป็นคนเดินแต่เป็นภูมิใจไทยเป็นคนเดินอย่างที่เราเห็นว่าเปิดตัวไปเชิญพรรคนู้นพรรคเล็กพรรคมาใช่ไหมพรรคไทยสร้างไทยแหละใช่ไหมฮะพรรคโอกาสใหม่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดพรรคประชาชาตินะก็เข้ามานะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือวิธีการในการเดินของภูมิใจไทยณตอนนี้รวมเสียงจากพรรคเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหมครับเลขาธิการพรรคคุณชัยชนกชิดชอบก็ถูกนักข่าวไปถามนะว่าสิ่งที่ท่านร้อยเอกธรรมนัฐพูดเนี่ยท่านรู้สึกอย่างไรโดยเฉพาะคำพูดที่ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเมื่อยามรักน้ำต้มผักยังหวานและตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับกล้าทำยังหวานอยู่หรือไม่นี่คือผู้สื่อข่าวถามอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคุณชัยชนกตอบว่าอย่างไรผมให้คุณผู้ชมสแกน QR Code ตอนนี้ไปที่ออนไลน์ครับเทลโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปฟังกันเต็มๆในออนไลน์แล้วเดี๋ยววิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับ
และมีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์อีกอันนึงนะซีนาริโอหนึ่งก็คือว่าพรรคกล้าทำอาจจะกลายเป็นส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานคืออะไรท่าน ก็คือยังไงฮะพรรคส้ม ครับ พรรคเขียว รวมกันแล้วหวานใช่หรือไม่ ไปเจอกันในออนไลน์ครับสำหรับทีวีนะครับต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับในทีวีคุณผู้ชมครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidจัดแจงเรื่องของสปอนเซอร์ป้ายสปอนเซอร์สินค้าต่างๆทายอินเข้ามาในรายการนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ชมรายการของเราอยู่นะฮะก็สามารถที่จะโหวตกันเข้ามานะเราถามท่านแบบง่ายๆถามว่าคุณคิดว่าคุณธรรมนัสจะได้คุมกระทรวงเกษตรหรือไม่ตามความคิดเห็นของท่านเลยนะฮะที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองข่าวการเมืองกันมานะครับและแน่นอนนะถ้าท่านสมัครสมาชิกผมขออนุญาตขายของนิดนึงนะฮะก่อนที่จะขายของเหล่านี้ขายของเทโรดิจิทัลก่อนละกันเทโรดิจิทัลของเรานะครับเรามีเป็นสามารถที่สมัครสมาชิกได้นะครับขออภัยหน้าจอของผมนี่เปื้อนเหลือเกินเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะอาจารย์กับพี่เต้นแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตขายของก่อนนิดนึงนี่ร่วมเป็นสมาชิกกับเรานี่นะครับเป็นสมาชิกเทโรอ้าวมีขึ้นหน้าจอไม่บอกแล้วจะให้ผมหยิบขึ้นมาทำไมเนี่ยเธอนี่นะครับเทโรแฟนครับ35 บาทต่อเดือนนะฮะก็จะได้ไอเทมของช่องก็คือวันนี้จะเป็นคุณเต้นณัฐวุฒิจะมีสติ๊กเกอร์คุณเต้นอยู่นะฮะเห็นไหมแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ของอาจารย์ยุทธพรนะและมีสติ๊กเกอร์ของผมสามารถที่จะใช้ได้ในวันนี้นะครับรวมถึงกากบาทแปลว่าอะไรครับถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิกเป็นแฟนของเรานะครับก็คือเวลาคุณคอมเมนต์เนี่ยจะมีกากบาทขึ้นหลังชื่อของท่านนะครับเทโรแฟนคือ35 บาทต่อเดือนเทโรซูเปอร์แฟน50 บาทต่อเดือนนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ VIP ไปเลยนะฮะ300 บาทต่อเดือนซึ่งก็จะมีเลเวลที่แตกต่างกันออกไปสามารถที่จะเลือกกากบาทได้ด้วยใช่ไหมฮะคุณโบโอเคกากบาทนี่ตามเลเวลนะครับถ้าสมาชิก1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนอะไรรายละเอียดจะอยู่ใน YouTube แล้วสามารถที่จะกดเข้าไปได้จะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับทีมงานของผมนะฮะก็รอน้ำใจจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับน้องๆของผมหิวมากอดมื้อกินมื้อบางทีก็ไอ้ที่เขาอดมื้อกินมื้อเขาทำ IF เดี๋ยวจะหาว่าผมเลี้ยงไม่ดีโอเคไหมทีมงานพร้อมไหมเดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อเลยกำลังมันมีอะไรผมพอจะซื้อได้เลยไหมครับผม เป็นลูกค้ารายแรกมาแล้วเหมือนร้านขายของชำมารู้สึกสะเทือนใจมากแค่พี่เต้นมารายการของผมแล้วมาพูดคุยกับเราก็ดีใจมากแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาอย่างพร้อมยังทีมงานพร้อมเลยมาเลยเข้ามากลับเข้ามาช่วงของออนไลน์ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับในเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตกันหน่อยนะครับคุณคิดว่าคุณธรรมนัสก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยจะได้คุมกระทรวงเกษตรหรือไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยอยากทราบว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้และแขกรับเชิญของผม2 ท่านอยู่ในรายการกับเรานะครับคุณณัฐวุฒิ สายเกลือนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยและผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยนะครับรวมถึงรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพร อิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับพูดคุยกันอย่างถึงพริกถึงขิงในการวิเคราะห์สูตรการจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะประเด็นของภูมิใจไทยและกล้าทำและแน่นอนเพื่อไทยปฏิเสธไม่ได้อยู่ในสมการและเป็นสมการสำคัญด้วยนะครับผมยังไม่ได้คำตอบนะว่าเพราะผมยังไม่เอาคำตอบเพราะผมถามไปแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเพื่อไทยไม่ต้องการให้กล้าทำมาร่วมรัฐบาลด้วยใช่หรือไม่ลึกๆแล้วเนาะแต่แน่นอนแหละคุณณัฐวุฒิตอบก่อนหน้านี้บอกว่าคนที่กำหนดมันคือภูมิใจไทยเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ถ้าเอาความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มาร่วมได้เนี่ยเพื่อไทยก็จะเขาเรียกว่ามีข้อได้เปรียบในการเดินเกมการเมืองต่อไปหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะถามคุณณัฐวุฒินะครับแต่เราไปต่อกันนะอาจารย์นิติพรคุณณัฐวุฒิครับก็คือประเด็นของคุณชัยชนกชิดชอบนะฮะก็มีการไปถามผู้สื่อข่าวก็ไปถามแหละวันนี้เองนะคุณชัยชนกชิดชอบก็ต้อนรับนะครับพรรคประชาชาติครับโดยมีว่าที่สสจากพรรคประชาชาตินะฮะมาร่วมเปิดตัวนะฮะอีก4ท่านซึ่งที่สังเกตในครั้งนี้คือไม่มีคุณทวีสอดส่องซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้มาซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามาจากความขัดแย้งในอดีตหรือไม่อย่างไรไม่ว่าจะเป็นคดีเขากระโดงคดีหัวสวนะครับอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณชัยชนกนะพี่เต้นไปถามเลยบอกว่านี่ร้อยเอกธรรมนัสเขาพูดแบบนี้ไว้บอกว่าเมื่อยามรักน้ำต้มผักยังหวานและตอนนี้ความสัมพันธ์ของภูมิใจไทยกับกล้าทำยังหวานอยู่หรือไม่คุณชัยชนกตอบว่าอย่างไรฟังครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็ยามรักน้ำต้มผักก็ยังหวานตอนนี้พรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำยังหวานอยู่ไหมคะบอกว่าอะไรนะฮะน้ำต้มผักยังหวานเมื่อยามรักเมื่อยามรักน้ำต้มผักว่าหวานตอนนี้ยังหวานหรือว่าขมคะผมว่ากลางๆมาโดยตลอดนะครับสำหรับผมการเมืองไม่เคยหวานสำหรับผมเลยนะส่วนตัวครับกังวลไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าในสมการที่รัฐบาลไม่มีพรรคกล้าทำแล้วตัวของพรรคภูมิใจไทยต้องเข้าไปดูกระทรวงเกษตรเนี่ยว่าอันนี้ไม่กังวลครับตอบแบบนิ่งๆไม่กังวลครับตอบแบบนิ่งๆแต่ move ที่ภูมิใจไทยเดินหน้าเชิญพรรคเล็กพรรคน้อยเพื่อที่จะมารวมเสียงเป็นรัฐบาลไอ้ move ตรงนี้ครับผมถามคุณเต้นในฐานะคนการเมืองเนี่ยมันจะทำให้การตรวจสอบรัฐบาลถ้าสมมติรวมกันได้เนี่ยมันยากขึ้นไหมตรวจสอบรัฐบาลยากขึ้นไหมเพราะว่าเสียงต่างๆเข้ามาอยู่กับเขาละในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมันไม่มีการล้มรัฐบาลในสภาอยู่แล้วนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรืออะไรก็ตามที่ทำกันมาเนี่ยสุดท้ายรัฐบาลเขาก็จะเอาตัวรอดจะไปลาออกกันทีหลังหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยนะครับดังนั้นกลไกของสภาจะไปคาดหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้เลยในสภาไม่ใช่แต่ลำพังบทบาทของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยผมว่ามีกี่เสียงไม่สำคัญอยู่ที่ว่าจะทำงานได้อย่างชัดเจนมีน้ำหนักแค่ไหนและที่สำคัญคือรัฐบาลจะเปิดแผลให้ถูกฝ่ายค้านให้ถูกสังคมตรวจสอบอย่างไรหรือไม่คือเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ดูที่จำนวนเสียงในสภาแต่มันดูที่ภาวะแวดล้อมทางอำนาจซึ่งเวลานี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะมี290เสียงจะมี350เสียงเนี่ยผมว่าไม่ใช่ประเด็นเพราะเสถียรภาพของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมอยู่ที่ตรงนั้นนะครับดังนั้นการจัดตั้งรัฐบาลจะมีหรือไม่มีพรรคกล้าทำผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นเสถียรภาพหรือความอยู่ได้ไม่ได้ของรัฐบาลแต่ว่าเป็นการบ้านในใจของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละที่เขาคิดเขาจะตัดสินใจยังไงแล้วการที่ไปเอากลุ่มก้อนพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมกันเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลุ่มต่างๆเนี่ยไปก่อไปสร้างกวนใหม่ๆเพื่อที่จะมาต่อรองอำนาจของภูมิใจไทยหรือเปล่าเขาอาจจะมองกันหรือเปล่าครับบอกเฮ้ยถ้าเราปล่อยให้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราเนี่ยสุดท้ายเขาอาจจะไปจับเป็นกลุ่มก้อนกันแล้วมาต่อรองกับเราเฮ้ยเราเหนื่อยนะก็เลยเอามาอยู่กับเราเลยมองงี้ไหมฮะก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งผมก็ว่ามันเป็นเจตนาของพรรคเล็กเขาด้วยที่เขามาได้ไม่มากเมื่อเข้ามาได้ไม่มากเลือกที่จะไปร่วมกับรัฐบาลเขาอาจจะมีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นทั้งในภาคสนามในพื้นที่เลือกตั้งของตัวเองหรือบทบาทในเวทีส่วนกลางก็ตามผมคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นที่จริงอ่ะโดยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับสูตรของการจัดการทางการเมืองถ้าเลือกได้นะเขาจะเลือกพรรคก้อนใหญ่ๆมารวมกันเพราะว่ามีพรรคเล็ก10พรรค15พรรคเนี่ยไม่ใช่จัดการง่ายนะมันต้องคุยกัน15คน15เรื่องแต่ว่าด้วย2เหตุผลอย่างที่คุณทินพูด1ข้ออย่างที่ผมพูด1ข้อมันก็จะเกิดสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับและผมเชื่อว่าพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยถึงที่สุดพอเขาจัดตั้งรัฐบาลก็จะยกมือสนับสนุนให้มีรัฐบาลชุดนี้ส่วนบทบาทข้างหน้าก็ขึ้นอยู่กับตัวรัฐบาลเองว่าจะเปิดแผลหรือจะสร้างปัญหาอะไรหรือไม่หรือจะทำงานกันต่อเนื่องราบรื่นอันนั้นก็ต้องดูกันไปครับอาจารย์ยุทธพรคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงครับก็คือการรวมกลุ่มก้อนมันเท่ากับว่ารัฐบาล
เป็นแบบรัฐบาลรวมอำนาจทั้งหมดเลยสิครับเบ็ดเสร็จเลยคือพรรคอยู่กันยากต่อการที่ใครจะทำอะไรได้เลยคือการรวมกลุ่มก้อนดังกล่าวเนี่ยต้องดูว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับคือปกติแล้วเนี่ยผมเห็นตรงกับพี่เต้นเนี่ยที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาอยากได้ก้อนเล็กๆเหล่านี้เพราะมันบริหารจัดการในการเมืองยากนะและอาจจะนำไปสู่ภาวะรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำได้แต่ว่าถ้าด้วยเงื่อนไขและความจำเป็นเนี่ยเพราะวันนี้ตัวเลขเราเห็นได้ว่ามันมีลักษณะของ2 พรรคใหญ่2 พรรคนะครับก็คือฝั่งภูมิใจไทยฝั่งพรรคประชาชนนะแล้ว2 พรรคเนี้ยนะโดยเฉพาะพรรคประชาชนก็ประกาศชัดว่าไม่มายกมือสนับสนุนทางภูมิใจไทยเพราะนั้นก็ยิ่งทำให้บรรดาพรรคเล็กพรรคน้อยเหล่านี้เนี่ยสามารถจะกลายเป็นตัวแปรได้นะคราวนี้พอเป็นตัวแปรแบบนี้เนี่ยในแง่ของการที่ต้องจัดทัพอะไรต่างๆในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้องเอาพรรคเหล่านี้เข้ามาแม้ว่าในทางทฤษฎีมันอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับแต่ว่าก็มีความจำเป็นที่ต้องเอาพรรคเหล่านี้เข้ามาดังนั้นเสถียรภาพตรงนี้ถามว่าในช่วงต้นมีไหมผมเชื่อก็คงมีนะครับแต่ไประยะหนึ่งเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะครับว่าด้วยสถานการณ์การเมืองต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เสถียรภาพเหล่านี้เนี่ยปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่ผมแยกเป็น2 ส่วนคือเสถียรภาพของรัฐบาลกับเสถียรภาพของระบบการเมืองซึ่งมันไม่เหมือนกันเสถียรภาพรัฐบาลวันนี้ภูมิใจไทยมีเสียงเกือบ200นะครับสสส่วนใหญ่อยู่กับเขานะครับสวก็เห็นสอดคล้องทัศนคติไปคล้ายคลึงกันนะบรรดาองค์กรอิสระต่างๆก็ตั้งกันเกือบครบทั้งหมดแล้วนะครับก็มีวาระตั้ง7 ปีด้วยก็อาจจะเรียกว่าค่อมรัฐบาลนี้และอาจจะไปถึง2 รัฐบาลเพราะฉะนั้นเสถียรภาพของรัฐบาลไม่น่ากังวลแต่สิ่งที่ต้องพิจารณาอีกอันนึงคือเสถียรภาพระบบการเมืองเช่นเรื่องของเศรษฐกิจเช่นเรื่องภัยพิบัติสถานการณ์ที่จะเกิดข้างหน้าเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ามีสถานการณ์อย่างเช่นเหมือนโควิด -19 เข้ามานะหรือว่าเรื่องของไทยกัมพูชาจะเป็นยังไงหรือเรื่องของม็อบเลือกตั้งจะขยายใหญ่โตไหมนะครับจากเรื่องของเลือกตั้งโมฆะหรือไม่เนี่ยนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัจจัยท้าทายรัฐบาลแล้วเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยถึงรัฐบาลจะมีเสียง300นะอันนี้คือบนพื้นฐานว่าไม่มีกล้าทำหรือยิ่งถ้ามีกล้าทำไปอาจจะ350อะไรเลยเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะมีเสถียรภาพหรือจะอยู่ได้นะครับถ้ามันมีปัจจัยท้าทายเหล่านี้เข้ามาแล้วโจทย์เหล่านี้รัฐบาลแก้ไม่ได้เขาเรียกว่าปัญหาเสถียรภาพระบบการเมืองซึ่งอาจจะทำให้รัฐบาลไปต่อไม่ได้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์การเมืองในสภาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับมันตอบโจทย์ได้แค่ในสภาผู้แทนราษฎรว่าโหวตใครเป็นรัฐบาลโหวตกฎหมายไหนผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านไหมแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องที่อยู่นอกสภาด้วยเช่นเดียวกันมันอาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลังนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความขัดแย้งมีม็อบมีอะไรต่างๆก็ไม่จบไม่สิ้นอีกก็ไม่จบเช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้ยืนยันว่าสุดท้ายเสียงที่ท่วมท้นแบบนี้จะทำให้รัฐบาลนั้นอยู่รอดฝั่งไปถึง4 ปีได้ครบหรือไม่มันยังมีโจทย์ที่ร้องหน้าที่เราไม่รู้อีกมากมายมันมีความไม่แน่นอนในหลายๆอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างทางเราก็ไม่แน่ใจก็ต้องจับมือกันแน่นๆเอาไว้ประชาชนก็ถามมีคุณผู้ชมก็ถามนี่แล้วประชาชนอยู่ในสมการตรงไหนบ้างครับเป็นคำถามนี่ฮะมันก็แทงใจเหมือนกันนะมันแทงใจเหมือนกันคืออย่างนี้ด้วยความเคารพนะครับคงจะมีความเห็นด้วยเห็นต่างกัน แต่ว่าที่จริงประชาชนอยู่ในการเลือกตั้งครับแล้วประชาชนได้เป็นผู้ตัดสินใจให้เกิดสมการทางการเมืองเช่นนี้ผลการเลือกตั้งจากประชาชนในการเข้ามาลงคะแนนก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องเคารพและยอมรับนะครับเวลาที่เราสู้กันอยู่ในเวทีหาเสียงเนี่ยผมเนี่ยสุดตัวทุกเวทีนะครับชัดเจนแล้วก็แต่ละเรื่องแต่ละประเด็นเนี่ยผมว่าไม่มีใครพูดหนักพูดชัดเท่าผมอะแต่เมื่อประชาชนตัดสินใจและเราไม่ใช่พรรคอันดับ1ในการเลือกตั้งครั้งนี้มันก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นจริงแล้วการจัดตั้งรัฐบาลในระบบรัฐสภามันก็เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนซึ่งมีสิทธิ์โดยชอบหลักในมันเป็นแบบนี้คำถามต่อมาซัดกันขนาดนั้นในสนามเลือกตั้งแล้วสุดท้ายมาจับมือมาทำงานกันยังไงคือถ้าเอาหลักนี้มันจะไม่มีใครทำงานกับใครได้เลยนะก็จริงถูกไหมครับสมมุตินะครับพรรคประชาชนได้ที่1พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยในสนามเนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆนะครับใส่กันไปใส่กันมาแล้วพรรคประชาชนเกิดว่าจะต้องร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยคำถามนี้มันก็เกิดเพื่อไทยได้ที่1เสียงไม่พอก็ต้องชวนประชาชนหรือไม่ก็ภูมิใจไทยนี่แหละครับมาร่วมเพื่อให้ตั้งรัฐบาลได้ก็จะเจอกับคำถามแบบเดียวกันดังนั้นการปฏิบัติหน้าที่ในสนามเลือกตั้งทุกฝ่ายทำกันเต็มกำลังสุดความสามารถเพื่อให้ประชาชนพิจารณาและเมื่อประชาชนพิจารณาแล้วตรงนั้นจบหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของทุกพรรคจะต้องเอาคะแนนเสียงที่ได้จากประชาชนเนี่ย
ทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปให้ได้คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าการเลือกตั้งมันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมคุณจะเอาเสียงที่มาจากการเลือกตั้งไปเดินหน้าได้อย่างไร ในเมื่อมันมีปัญหาว่าโกงหรือไม่โกงอย่างที่พูดกันอยู่เนี่ยนะครับ โมฆะไม่โมฆะบาร์โค้ดอะไรก็ว่าไป อันนั้นเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับพยานหลักฐาน และในที่สุดมันจะมีข้อยุติตามกฎหมาย เราจะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง แต่มันจะยุติ อย่างเรื่องการเลือกตั้งจะโมฆะหรือไม่สุดท้ายมันไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญและเมื่อเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญประธานโทษนะครับ ผมเนี่ยประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าว่าผมว่าไม่ถึงโมฆะไม่ได้ไปว่าอะไรศาลท่านนะ แต่ว่าเราประเมินตามเนื้อผ้าเสียงของพี่น้องประชาชนไม่ว่าระบบการเลือกตั้งจะจัดกันมาแบบไหน แต่สำหรับผมเสียงของประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่เสียงสีเทาเสียงของประชาชนก็คือการตัดสินใจของเจ้าของคะแนนมันต้องยึดหลักนี้ไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันจะนำไปสู่พัฒนาการทางสถานการณ์อย่างที่ท่านอาจารย์ยุทธพรว่าตะเกียมันอาจจะเกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้นก็ได้อันนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ต้องไปดูแลคุณต้องรับผิดชอบแล้วถ้าหากว่าเกิดประชาชนเขาจับได้ไล่ทันมีหลักฐานอะไรออกมาหนักหนาสาหัสจริงๆถึงตรงนั้นถ้ารับกันไม่อยู่รับกันไม่ไหวก็ต้องมาดูกันละครับว่าบ้านเมืองมันจะเดินหน้าไปยังไงคือการเลือกตั้งคราวนี้ขออนุญาตพูดอย่างนิดนึงนะครับการเลือกตั้งคราวนี้มันถูกไปเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2500 สมัยรัฐบาลจอมพลป.คราวนั้นเนี่ยสังคมเรียกการเลือกตั้งนั้นว่าการเลือกตั้งสกปรกแต่จอมพลป.ท่านบอกว่าอย่าไปเรียกว่าสกปรกเลยให้เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เรียบร้อยการพัฒนาของเหตุการณ์ในคราวนั้นนำไปสู่การเดินขบวนของนักศึกษาประชาชนและเกิดวีรบุรุษสะพานมัขวานชื่อสฤษดิ์ธนรัตน์เกิดวลีสำคัญว่าพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสุดท้ายนำไปสู่การรัฐประหารแต่คราวนี้ถามว่าเหตุการณ์ถ้ามันมีพัฒนาการไปจะไปสู่การรัฐประหารหรือไม่เนี่ยผมว่าไม่ง่ายนักเหตุผลเพราะว่าอำนาจรัฐปัจจุบันหมายถึงรัฐบาลเนี่ยกับกลไกที่จะทำให้เกิดการรัฐประหารเนี่ยเขายืนอยู่มุมเดียวกันคือตอนจอมพลป.กับอำนาจที่ทำให้เกิดการรัฐประหารเนี่ยอยู่คนละมุมยืนอยู่คนละข้างครับแต่เวลานี้มันอยู่ข้างเดียวกันดังนั้นมันจะไปถึงการรัฐประหารเพื่อหักรัฐบาลชุดนี้ลงเนี่ยผมว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นและสมมุตินะครับสมมุติว่าฟ้าผ่ากลางแดดมันไปสู่การรัฐประหารจริงๆเขาก็กินรวบอยู่ดีก็เพราะเขาอยู่ข้างนี้นึกออกไหมครับล้มรัฐบาลอนุทินด้วยการรัฐประหารเอาทีนี้แหละครับแอนแม่ทัพนายกองที่ยึดอำนาจก็เป็นสายทางอำนาจเดียวกันเพราะว่าเป็นพลังของอนุรักษ์พลังจารีตซึ่งเขามีบทบาทกดปุ่มให้เกิดการรัฐประหารได้นั้นสถานการณ์มันซับซ้อนอยู่แบบนี้ดังนั้นจึงต้องค่อยๆมองแล้วค่อยๆขยับเวลานี้พรรคการเมืองหลายพรรคเขาขยับกันแตกต่างกันพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเดินโดยการชวนพรรคเล็กพรรคน้อยมาเปิดตัวพรรคกล้าทำเดินโดยการพยายามเจรจากับพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยเดินโดยไม่เดินอยู่กันที่อย่างนี้นี่แหละครับคือการเดินของพรรคเพื่อไทยคือเดินโดยไม่เดินรอให้เขาคุยกันในสถานการณ์นี้พรรคเพื่อไทยต้องเดินแบบนี้ครับจะไม่ทำอะไรบุ่มบ่ามากไปกว่านี้รอเขาตกผลึกเรียบร้อยสัปดาห์หน้าที่คุณเต้นบอกว่าโอเคน่าจะจบลงแล้วแหละแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าตกลงใครจะดูอะไรยังไงกระทรวงอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะครับต้องเป็นอย่างนั้นฮะแล้วถ้ามีกล้าทำก็ไม่ได้ติดขัดใช่ไหมคือเราพูดตั้งแต่เวทีหาเสียงแล้วว่าเราไม่มีเงื่อนไขในการที่จะร่วมมือทางการเมืองกับพรรคใดๆเราคาดหวังเรามั่นใจว่าเราจะเป็นที่หนึ่งแต่ในใจเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ใช่ง่ายเหมือนกันที่เราจะขึ้นเป็นที่หนึ่งได้ดังนั้นเราเลือกที่จะเปิดประตูทุกบานให้มันเดินต่อได้เราเลยไม่ตั้งเงื่อนไขไม่ปิดประตูใส่พรรคใดทั้งสิ้นรอฟังเสียงประชาชนก่อนดังนั้นสุดทางของพรรคเพื่อไทยก็คือยังยืนอยู่กับหลักเดิมในการประกาศไว้ในสนามเลือกตั้งอาจารย์ที่บอลจะเสริมในประเด็นที่คุณเต้นวิเคราะห์มาน่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
รัฐประหารไม่รัฐประหารแล้วอยู่ฝั่งไหนอย่างเงี้ยฮะ ครับ อาจารย์จะ คือผม เสรินิด ปลอดภัยแล้วประเด็นนี้เพราะพี่เต้นวิเคราะห์ให้หมดแล้ว ปลอดภัยแล้ว สบายใจนิดนึง สบายใจนิดนึง มีคน แล้ว หารให้ คือก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์ยุทธพรยุให้ผมพูดเรื่องเนี้ย อ้าวตัวละครจริงคืออะไรอ้าวมีการวางเกมแบบนี้เลยอาจารย์ คือตรงเนี้ยคำถามคือว่าเอ๊ะทำไมเวลาพอจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองนะฮะเราจะได้ยินคำเนี้ยตลอดจะมีรัฐประหารไหมนะครับเลือกตั้ง8 กุมภาเนี่ยจะมีได้หรือเปล่านะเลือกตั้งจะถูกเลื่อนไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับทำไมเราจะได้ยินถ้อยคำเหล่านี้โดยตลอด ก็เพราะว่าประชาธิปไตยนั้นมันไม่ได้ตั้งมั่นหรือลงหลักปักฐานในสังคมไทยฮะนะมันก็เลยทำให้คนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามกลไกปกติในระบบการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีประเด็นเรื่องเหล่านี้ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นนะต่อระบบการเมืองต่อประชาธิปไตยอะไรต่างๆในประเทศไทยนะแล้วคนก็คิดไปถึงจุดนั้นจริงๆว่าเอ๊ะมันก็เป็นไปได้นะที่วันนี้เนี่ยจะเกิดการรัฐประหารไหมนะแต่ณตอนนี้เนี่ยผมก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าคงไม่มีการรัฐประหารนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดในการเลือกตั้งเนี่ยจะโมฆะหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้มีประเด็นทางกฎหมายที่มีคนมอง2 มุมหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะโมฆะนะด้วยเหตุที่บอกว่าการเลือกตั้งนั้นต้องไปโดยตรงและลับนั่นคือมันต้องลับตลอดไปไม่มีใครที่จะล่วงรู้ได้เลย ไม่ใช่แค่รับเฉพาะตอนการ ไม่ใช่เฉพาะตอนการเท่านั้น แต่อีกกลุ่มหนึ่งนั้นเขาก็มีความเห็นทางกฎหมายว่าวันนี้ถ้าองค์ประกอบ3 ส่วนเนี่ยมันยังไม่ถูกประกอบร่างนะก็เหมือนที่กต.แถลงนั่นแหละนะครับและวัตถุประสงค์ของการมีบาร์โค้ดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อต้องการจะไปล้วงความลับอะไร แต่เป็นเพื่อความปลอดภัยในการเลือกตั้งก็ไม่น่าจะโมฆะก็แล้วแต่ครับอันนี้เป็นความเห็นทางกฎหมายที่เห็นต่างกันได้แต่ในความเป็นจริงถ้าเรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะจบอย่างไรผมเห็นคล้ายๆพี่เต้นผมเชื่อว่าไม่โมฆะโอกาสที่จะโมฆะน้อยครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือว่ากกต.นั้นมีกฎหมายเป็นหลังพิงนะวันนี้ระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งปี2566เนี่ยก็อนุญาตให้กกต.นั้นเนี่ยสามารถจะทำเครื่องหมายใดๆก็ได้มีข้อหนึ่งลงไปในบัตรเลือกตั้งนะครับโดยที่ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าด้วยนะและเป็นไปเพื่อความปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นประเด็นที่กกต.ต้องไปสู้ก็คือว่าครั้งนี้เขาทำเพื่อความปลอดภัยและไม่มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาในการที่จะไปทำให้เกิดการล่วงรู้ความลับนี่คือข้อที่1นะข้อที่2ก็คือว่าการจะรู้ความลับนั้นเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบ3 ส่วนนะครับคือต้นขั้วที่มีเลขมีลายเซ็นผู้ไปใช้สิทธิ์ตัวบัตรเลือกตั้งที่กาแล้วก็มีบาร์โค้ดและบัญชีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ3 ส่วนเนี่ยมันต้องประกอบร่างกันนะมันจึงจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิศวกรรมย้อนกลับหรือ reverse engine เนี่ยกลับไปหาผู้กาได้ว่ากาเบอร์อะไรให้ใครยังไง backtrack ได้แต่วันนี้3 ส่วนนั้นแม้ว่าจะถูกเก็บไว้ในหีบเลือกตั้งเดียวกันในแต่ละหน่วยนะแต่ยังไม่ได้ถูกเอามาประกอบร่างกันเพราะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ศาลไม่รับคำร้องเลยก็ได้เพราะยังไม่มีเหตุที่จะทำให้ต้องรับคำร้องนะฮะไม่มีเหตุที่ต้องพิจารณาเพราะมันยังไม่ได้มีอะไรที่ความลับรั่วไหลเกิดขึ้นไงครับตราบใดที่องค์ประกอบ3 ส่วนยังไม่ประกอบร่างกันความลับยังคงมีอยู่ไงซึ่งต่างกับปี49ปี49หันคูหาแล้วมีคนส่องเห็นภาพกาช่องไหนแล้วซึ่งมีเหตุที่จะต้องวินิจฉัยแล้วไงอันนี้ยังไม่มีเหตุต้องวินิจฉัยดีไม่ดีไม่รับคำร้องหรือรับแล้วก็อาจจะยกคำร้องก็คือการเลือกตั้งไม่โมฆะนั่นเองก็ต้องรอดูต่อไปอันนี้เดาใจเฉยๆเดาคำวินิจฉัยวิเคราะห์วิเคราะห์ได้ฮะวิเคราะห์ได้ส่วนจะเป็นเช่นไรรอดูกันต่อไปนะครับแต่ผมขออนุญาตไปที่ส้มเขียวหวานกันหน่อยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะจะเสริมนิดนึงใช่ไหมผมขออนุญาตเชิญปิดประเด็นการจัดการเลือกตั้งปิดประเด็นเชิญครับท่านฮะคือท่านอาจารย์เนี่ยวิเคราะห์ในมุมข้อกฎหมายผมเนี่ยวิเคราะห์ในมุมข้อการเมืองเลยแล้วเห็นตรงกันว่าถึงที่สุดเนี่ยมันจะไม่โมฆะด้วยประเด็นเรื่องว่ามันเขาจะเอาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการจัดการเลือกตั้งคราวนี้จะโมฆะหรือไม่ก็ตามนะแต่ผมยืนยันความจริงเรื่องหนึ่งว่ากกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งโดยตรงและลับแต่ที่ทำอยู่เนี่ยโดยลับล่อมีปัญหาครับโดยลับล่อไม่ว่าแล้วสุดท้ายมันลับมามันลับล่อแล้วไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านนะแต่สำหรับผมเนี่ยโดยลับล่อแน่ๆคือวันนี้เนี่ยประเด็นที่กต.แถลงเนี่ยมันคือการเอาเรื่องข้อกฎหมายนะครับมาอธิบายด้วยกันทั้งสิ้นแต่โจทย์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงคือตั้งโจทย์ถูกแต่ตอบโจทย์ผิดไงเพราะอะไรเพราะโจทย์นั้นคือเรื่องความไม่เชื่อมั่นของประชาชนนะไม่ได้อยู่ที่เรื่องว่าไม่ทำตามกฎหมายแต่คือคนเขาไม่เชื่อมั่นว่าไอ้องค์ประกอบ3 ส่วนเนี้ยจะมีวันใดวันหนึ่งไหมที่
จะมีใครสักคนแอบไปล่วงรู้ ถูก เรื่องความลับตรงนี้ ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องชี้แจงให้เห็นแล้วต้องมีมาตรการที่ออกมาชัดเจนกว่านี้ วันนี้มาตรการในการดูแลบัตรเลือกตั้งมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ต้องมีความชัดเจนมากขึ้นว่าใน 2 ปีเนี่ยก่อนที่บัตรจะถูกทำลายคือบัตรเนี่ยต้องทำลายคือ 2 ปี ใช่ นะครับหลังการเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนกว่านี้ว่าไอ้บัตรเหล่านี้จะถูกรักษายังไง ที่ไหนยังไง ภาคประชาสังคม สื่อมวลชนจะเข้าไปร่วมตรวจสอบ เฝ้าไอ้บัตรเนี่ย2 ปีเนี่ยก่อนที่จะเอามันไปทำลายเนี่ยแล้วประชาชนก็จะได้มั่นใจ เพราะฉะนั้นพอวันนี้กลายเป็นไปบอกเรื่องข้อกฎหมายไงก็อธิบายแบบที่ผมบอกนั่นแหละ รับรอ ก็ตอบโจทย์ถูกแต่ตั้งโจทย์ผิดคือโจทย์มันไม่อยู่เรื่องข้อกฎหมาย แต่โจทย์มันอยู่ที่ความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการทำงานกกตและนั่นจะส่งผลต่อความชอบธรรมของการเลือกตั้ง ความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาล และความชอบธรรมในการดำเนินการต่อไปของกกตเองในอนาคตด้วย คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ผมขออนุญาตไปต่อถ้าพูดถึงกกตเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะเพราะมันมีประเด็นที่ผมจะถามไหนๆก็ไหนๆพูดถึงเรื่องของกกตนะครับก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคุณผู้ชมครับอาจารย์วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ไปบรรยายที่นิด้านะครับให้กับนักศึกษานะครับเป็นนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงนะมีช่วง Q&A ใช่ไหมช่วงถามตอบนะฮะนักศึกษาถามว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่กรณีไปเจอบาร์โค้ดแล้วก็ QR โค้ดนะอาจารย์วิษณุให้ความเห็นเรื่องนี้โดยมองเป็น2ทางนะครับเสริมนิดนึงคุณผู้ชมฮะอันนี้เพื่อความรู้ของพวกเราด้วยนะครับผลการเลือกนะฮะผลการเลือกตั้งปี 69 ไม่รับเพราะไม่เป็นความลับตลอดไปความหมายคือกกตทำผิดและขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะบาร์โค้ดทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงอย่างไรซึ่งถือว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 85 นี่คือแนวทางที่ 1 ที่อาจารย์วิษณุพูดส่วนแนวทางที่ 2 ครับผลการเลือกตั้งปี 69 รับเพราะตอนกาในคูหาไม่มีใครรู้ว่าเรากาเบอร์ไหนซึ่งอาจารย์พูดเพิ่มเติมว่าในกรณีปี 49 ที่มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศกกตตั้งหีบหันไปในทิศทางที่ทำให้บุคคลที่ผ่านไปมาเนี่ยเห็นนะว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยลงคะแนนนั่นหมายความว่าครั้งนั้นได้สร้างบรรทัดฐานโดยยึดเหตุการณ์ระหว่างการกากบาทครับระหว่างการกากบาทต้องเป็นความลับคือคราวนั้นเนี่ยกกตจัดการเลือกตั้งโดยการหันหีบหาแต่คราวนี้จัดโดยการยกหีบหนีหันอีกด้านหนึ่งขณะที่อาจารย์วิษณุให้ความเห็นเพิ่มเติมบอกว่าความลับในที่นี้ตีความได้ว่าต้องเป็นความลับตลอดชีวิตไม่ว่าเมื่อใดก็ตามถ้ากาไปแล้วผ่านมา2 เดือนแล้วดันสามารถกลับไปเช็คได้ว่าใครกาอะไรอันนั้นน่ะไม่เป็นความลับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของอาจารย์วิษณุเครืองามหน่อยนะครับฟังครับ1 บัตรเลือกตั้ง 2 ต้นขั้ว 3 บัญชีรายชื่อเอา3 อันมาเทียบกันถึงจะรู้ถ้าเป็นคดีไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิสูจน์เขาจะพิสูจน์ด้วยการที่หยิบบัตรเลือกตั้งมา1 ใบที่มีบาร์โค้ดสมมติว่าบาร์โค้ดเป็นอย่างนี้เอาบาร์โค้ดไปเทียบกับต้นขั้วได้ต้นขั้วนี้เอาต้นขั้วไปเทียบกับบัญชีรายชื่อชื่อออกมาแล้วว่านายกนี่ไงแสดงว่าไม่ได้รับเลยรับไม่รับผมบอกว่าผมก็เห็นว่ามันไม่รับถ้าเป็นยังไงต่อไปก็อยู่ที่กกตจะสั่งมายังไงไอ้ประเภทถ้ากกตเห็นว่าไม่รับกกตออกได้ทางเดียวคือสั่งให้จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศถ้ากกตไม่อยากสั่งให้เลือกตั้งทั้งประเทศกกตก็ต้องสั่งได้อย่างเดียวออกไปในทางที่ว่ารับนั้นหมายถึงรับเฉพาะตอนกาบัตรส่วนหลังจากนั้นไม่ใช่ไม่รับอย่างที่ผมได้ตอบคุณไปเมื่อสักครู่นี้ถ้ารับแปลว่ารับเฉพาะกาบัตรก็ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศแล้วก็รับแล้วเพราะว่าไม่มีใครรู้ตอนที่คุณกับผมเข้าไปในคูหาก็ไม่มีทางรู้ถ้าพูดว่ารับแปลว่ารับเฉพาะขนาดกาบัตรแต่ถ้าหากว่าแปลว่ารับในที่นี้ต้องรับตลอดชีวิตไม่ว่าเมื่อใดก็ตามครั้งนี้ไม่ได้รับเพราะมันมีทางรู้แต่มันยากแต่มันก็รู้ได้ใช่ไหมล่ะนี่คือสิ่งที่อาจารย์วิษณุเครืองามได้พูดเอาไว้นะคุณผู้ชมครับคราวนี้คุณสุภชัยใจสมุทรฮะอาจารย์ฮะคุณเต้นครับซึ่งเป็นประธานการทำงานด้านกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ออกมาโพสต์แย้งทันทีฮะซึ่งจริงๆเขาโพสต์ไว้ยาวมากนะฮะแต่ทีมงานของผมมาสรุปมาแบบนี้ครับสรุปมาบอกว่าเขามองว่าความลับคือ
ต้องไม่มีระบบที่สามารถเชื่อมโยงตัวบุคคลผู้ใช้สิทธิ์กับตัวเลือกที่ลงคะแนนซึ่งบาร์โค้ดในที่นี้มันมีเพื่อควบคุมจำนวนบัตรเลือกตั้งและการประกาศโมฆะต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและมีหลักฐานเชิญประจักษ์ว่าความลับเนี่ยถูกละเมิดจริงไม่ใช่แค่ความหวั่นเกรงหรือข้อสันนิษฐานทางเทคนิคดังนั้นจะถือว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะไม่ได้คุณสุประชัยใจสมุทรอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นแน่นอนแหละพรรคภูมิใจไทยตอนนี้190 กว่าคะแนนใช่ไหมฮะ190 กว่าเสียงเขาก็คงไม่อยากจะให้มันโมฆะหรอกนะครับอันนี้ในความเป็นจริงนะฮะซึ่งคุณสุประชัยโพสต์แบบนี้อันนี้คือความเห็นของท่านนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปแล้วนะครับเราก็คงหยุดอยู่แค่นี้แล้วผมขออนุญาตไปที่ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานมันมาจากอะไรครับมีการวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ของพรรคกล้าทำคุณเต้นอาจารย์ความหมายก็คือว่าถ้าสุดท้ายโดนบีบมากๆไม่ไหวว่าโดนพรรคกล้าทำโดนบีบซะจนไม่มีที่ไปรับไม่ได้เอาวะงั้นก็ไปจับมือร่วมทำงานกับพรรคส้มก็คือพรรคประชาชนในการเป็นฝ่ายค้านไปเลยแล้วอย่าลืมนะครับว่าพรรคเขียวก็คือพรรคกล้าทำแต่มีฐานเสียงสสนะฮะสสเขตนะที่แข็งแรงนะครับถ้าไปบวกกับอุดมการตรวจสอบของพรรคส้มแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายค้านที่น่าเกรงขามนะครับสำหรับรัฐบาลภูมิใจไทยคำถามก็คือว่าภูมิใจไทยจะยอมปล่อยให้เป็นเช่นนั้นหรือไม่มุมการเมืองครับผมว่าพรรคภูมิใจไทยเขาเดินแบบนี้เขาก็ต้องคิด2 ฉากทัศน์อยู่แล้วทั้งมีพรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมหรือกระทั่งมีพรรคกล้าทำเป็นฝ่ายค้านคงมีการชั่งน้ำหนักกันอยู่แล้วก็คงจะมีการเจรจาคุยกันไปคุยกันมาอยู่ละใครจะติดต่อใครได้จริงหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบแต่ผมเชื่อว่าการพยายามพูดคุยยังคงมีอยู่จนถึงนาทีนี้นะครับการที่พรรคกล้าทำจะเป็นฝ่ายค้านและจะทำให้บทบาทฝ่ายค้านร้อนแรงขึ้นหรือไม่ในสภาเนี่ยพรรคกล้าทำคงไม่สามารถเติมความร้อนแรงได้เพราะว่าธรรมชาติเขาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแบบที่อาจารย์ยุทธพรบอกคือธรรมชาติเขาเป็นรัฐบาลแล้วเราจะไม่เห็นสสที่จะมีแนวโน้มเป็นดาวสภาขึ้นมาอยู่ในพรรคกล้าทำแต่ว่าเกมการเมืองอื่นๆพรรคกล้าทำเขาก็มีวิทยายุทธของเขาอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาจะเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าวิทยายุทธนอกสภาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาก็มีหลายวิชาของเขาอยู่เหมือนกันครับถ้าอย่างนี้พรรคเพื่อไทยต้องการฉากทัศน์ไหนล่ะครับฉากทัศน์ที่ 1มีพรรคกล้าทำในรัฐบาลหรือฉากทัศน์ที่ 2ไม่มีพรรคกล้าทำเราต้องการฉากทัศน์ที่ 3คือให้พรรคภูมิใจไทยเป็นคนเดินนะโอ้โหนี่ไงผมถึงบอกคนนี้สุดยอดเลยถามก็ไก่ขอไข่ไปขอควายไปไม่ถูกเลยลูกA B ไป C นี่ไงคนนี้สุดยอดจริงๆเซียนการเมืองเซียนการเมืองเซียนอ่ะก็ผมตอบแบบกกตนั่นแหละครับยกหนีเลยโอเคสรุปว่าคุณผู้ชมผมคงไม่ได้คำตอบจากเพื่อไทยแต่เพื่อไทยก็ไปอย่างนี้โอเคเยี่ยมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นชั้นเชิงเนาะเป็นชั้นเชิงอาจารย์คิดว่าส้มเขียวหวานจะเป็นอย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดหรือเปล่าว่าคือส้มเขียวหวานเนี่ยถ้าเขารวมกันจริงๆประเด็นมันอยู่ที่ว่าส้มจะตอบคำถามยังไงกับการที่จะบอกว่าจะตรวจสอบรัฐบาลหรือสุดท้ายไม่ใช่ฝ่ายค้านตรวจสอบมันเองนะประเด็นที่เคยพูดกันไว้ในเวทีของการหาเสียงมากมายเนี่ยนะครับก็สามารถจะจับมือกันทำหน้าที่อะไรตรงนี้เนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือโจทย์มันจะไปตกอยู่กับพรรคส้มเลยนะครับถ้ามันเกิดส้มเขียวหวานขึ้นจริงๆเนี่ยนะซึ่งพรรคเขียวเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกกับการที่เขาจะไปอยู่กับพรรคไหนอะไรเพราะเขาไม่เคยตั้งประเด็นอะไรต่างๆด้วยซ้ำไปนะครับและขณะเดียวกันมันจะไม่ใช่แค่ส้มเขียวหวานถ้าเป็นสูตรนี้อาจจะมีฟ้าหรือประชาธิปัตย์อยู่ในฝ่ายค้านด้วยพูดถึงประชาธิปัตย์เดี๋ยวจะถามคุณเต้นด้วยนะครับแล้วนี้จะไปยังไงเลยในเมื่อประชาธิปัตย์เขาตั้งข้อชัดเจนเลยกับกล้าทำเนี่ยพูดชื่อพรรคชื่อบุคคลกันชัดๆเลยว่าไม่เอาเนี่ยนะแล้วก็เกิดการโต้ตอบมันไปมาในสนามเลือกตั้งถ้าเป็นฝ่ายค้านด้วยกันคงไม่มีปัญหาก็เป็นฝ่ายค้านที่ไม่มีเอกภาพไงฮะแม้ว่าวันนี้เขาไม่ได้อยากจับกันเองแต่ว่ามันต้องไปด้วยสถานการณ์ตามธรรมชาติเพราะว่าพรรคเหล่านี้ไม่ได้ถูกเลือกมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ท้ายที่สุดการทำงานของฝ่ายค้านจะไปยังไงก็เป็นฝ่ายค้านแบบไม่มีเอกภาพต่างคนต่างไปจะอภิปรายในประเด็นไหนเวลายกมือไม่วางใจจะยกกันยังไงจะจัดชุดจัดทีมในการอภิปรายไม่วางใจยังไงใครจะจับประเด็นเรื่องไหนนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาเอกภาพในการทำงานของฝ่ายค้านเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นผมว่าสูตรส้มเขียวหวานเนี่ยมันไม่ได้เป็นสูตรที่จะทำให้สำเร็จได้หรอก
แม้ว่าสุดท้ายเราจะบอกว่าแต่ละฝั่งโดดเด่นในคนละอย่างส้มโดดเด่นในเรื่องของการจับประเด็นวาระนโยบายเรื่องสสบัญชีรายชื่อนะครับเขียวถนัดงานบริหารจัดการพื้นที่นะจับเรื่องสสแบ่งเขตอะไรต่างๆเหล่านี้อันนั้นคือในทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติจริงเนี่ย2 พรรคนี้จะจับมือกันได้ไหมนะก็เจอคำถามเหล่านี้มากมายจากสังคมและรวมไปถึงเรื่องของจุดยืนต่างๆแต่ละพรรคนะครับข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่มีกันมาแต่เก่าก่อนอันนี้ยากนะผมว่ายากยิ่งกว่าวันนี้เนี่ยแดงกับน้ำเงินเนี่ยเขาจับกันอีกด้วยซ้ำไปนะหรือแม้ทั้งวันนี้เราก็จะเห็นกรณีพรรคประชาชาติเนี่ยนะที่เขาไปร่วมรัฐบาลโดยไม่มีคุณทวีมันก็ยังขีดเส้นกันยืนได้เลยนะขีดเส้นยืนได้คืออะไรก็คือคุณทวีไปร่วมคุณทวีก็อาจจะตอบคำถามยากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเด็นของภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็อาจจะไม่อยากได้คุณทวีเหมือนกันเพราะเขาก็ขีดเส้นก็ไม่เป็นไรเขาก็ไปบางส่วนนะครับเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันเขาก็ขีดเส้นว่าเอาละเรื่องที่ผ่านมาในอดีตก็ระบบราชการก็ว่าไปกระบวนการต่างๆก็ว่าไปเรื่องการเมืองก็มองไปหน้าทำนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนเห็นไหมเขายังขีดเส้นนั้นได้แต่ว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะขีดเส้นอย่างนี้ได้ไหมถ้ามันเกิดปรากฏการณ์ส้มเขียวหวานขึ้นมาจริงๆก่อนที่จะกลับไปที่คุณเต้นนะครับนิดเดียวอาจารย์ครับอีกสมการหนึ่งภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์และพรรคเล็กพรรคน้อยรวมกันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้สูตรนี้คือสูตรที่3ที่ผมใช้ว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไงก็คือมีแดงน้ำเงินหลักๆแล้วก็มีฟ้าเนี่ยเข้ามาอีกพรรคหรือประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามาอีกพรรคเสถียรภาพผมว่าไม่ได้เป็นประโยชน์เลยประชาธิปัตย์มีแค่20 เสียงวันนี้ประชาธิปัตย์เองไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเป็นตัวแปรอะไรทางการเมืองได้มากนักแล้วก็การจะเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเพื่อดุลอำนาจกับเพื่อไทยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักเพราะ20 เสียงกับ70 กว่าเสียงนะครับมันห่างกันเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีส่วนอะไรในขณะเดียวกันมองจากพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลแล้วได้อะไรไหมนะเขาเคยร่วมปี62ปี66ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์พรรคดีขึ้นวันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยยิ่งมีคุณอภิสิทธิ์เข้ามาในสภาด้วยใช้พื้นที่ของการเป็นฝ่ายค้านในการที่จะฟื้นฟูสร้างเนื้อสร้างตัวทางการเมืองกลับมาใหม่นะในฐานะฝ่ายค้านการอภิปรายในสภาการตรวจสอบนะซึ่งนั่นคือความเป็นมืออาชีพของประชาธิปัตย์ตั้งแต่เก่าก่อนถึงปัจจุบันและความมืออาชีพของพรรคส้มในเรื่องฝ่ายค้านในยุคปัจจุบันก็น่าจะทำงานได้ดีกว่านะคือฝ่ายค้านสมัยปัจจุบันกับฝ่ายค้านในอดีตจับมือกันเนี่ยน่าจะดีกว่าสูตรส้มเขียวหวานด้วยซ้ำไปครับโอเคแล้วคุณเต้นครับฉากทัศน์นี้แหละครับภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์มันจะดีกว่าภูมิใจไทยเพื่อไทยกับกล้าทำไหมฮะในมุมของคนเพื่อไทย ในมุมของเพื่อไทย เนี่ยนะผมพยายามจะบีบหาคำตอบจากคุณเต้นนัทวุฒิให้ได้คือมันก็จะกลับไปที่เดิมคุณอินมันต้องกลับไปที่ภูมิใจไทยนั่นนะอีกแล้วหมากตาไหนใครต้องเดินเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเราอย่าไปปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่นเขาเวลานี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ยืนอยู่ในจุดที่เราเป็นแต่บางทีเรายืนในจุดที่เราเป็นเราอาจจะมองเข้าไปแล้วเฮ้ยเราอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวชามแบบนี้หรือกินก๋วยเตี๋ยวชามแบบนั้นมันไม่มีนิดนึงเลยแหละว่าชามแบบไหนที่มันจะเหมาะสำหรับการรับประทานของเพื่อไทยเดี๋ยวคนฟังเขาก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีหน้าที่ตอบสนองความต้องการของพรรคเพื่อไทยอีก คือไม่มีหน้าที่ต้องบอกว่าเพื่อไทยอยากได้พรรคไหนไม่อยากได้พรรคเอางี้ไม่ได้แปลว่าคนปรุงกันจะปรุงให้อย่างที่พรรคเพื่อไทยต้องการแต่ต้องถามพรรคเพื่อไทยก่อนว่าอยากได้รสชาติไหนมากที่สุดถ้าเป็นไปได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำให้นะแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นแบบไหนอยากให้เป็นแบบที่พรรคภูมิใจไทยสรุปมามันจริงๆผมไม่ได้โยกโยนะโอเคแต่ว่าเรื่องนี้พรรคอันดับหนึ่งต้องเดินและต้องตัดสินใจงั้นผมไปต่อเลยอาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์เคยนั่งอยู่ในรายการตรงนี้น่าจะเป็นวันจันทร์ป่ะใช่ไหมคุณโบวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ววิเคราะห์นะบอกว่าเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยในแบบพร้อมแทงข้างหลังเป้าหมายคือการทำให้พรรคกล้าทำอยู่นอกสมการเพื่อให้เพื่อไทยเป็นตัวแปรเดียวที่สำคัญที่สุดหากวันใดวันหนึ่งเพื่อไทยถอนตัวออกมาแล้วก็รัฐบาลภูมิใจไทยจะล้มทันทีคุณคิดอย่างไรกับสมมติฐานนี้ของอาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ครับตราบใดที่การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่แล้วเสร็จยังไม่มีข้อยุติมันจะมีอีกหลายสมมุติฐานตามมาดังนั้นทุกสมมุติฐานทุกความคิดเห็นทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่เรารับฟังกันเอาไว้เท่านั้นเองพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้บอกว่าแม้เตรียมการที่จะรับมีดเต็มที่จะแทงข้างหลังใครข้างอะไรมันคงไม่ไปถึงตรงนั้นในนามของพรรคการเมืองแต่ในมุมของนักวิเคราะห์เขามีเสรีภาพที่จะแสดงความเห็นอาจารย์คิดไงในนักวิเคราะห์การเมืองมาเลยคือการแต่พยายามบีบแล้วนะพยายามจะแบบหาคำตอบไม่ได้โอเคคือการวิเคราะห์แบบนี้มันคือการมองมุมเดียวว่า
มีเพียงแค่น้ำเงินกับแดงเท่านั้น วันใดวันหนึ่ง ถ้าแดงถอยน้ำเงินไปไม่ได้เราไม่คิดว่าถ้าแดงถอยแล้วพรรคอื่นไม่เสียบบ้างเหรอเกิดแดงถอยแล้วเขียวเสียบเขาก็ไปได้ใช่ไหมครับหรือสมมุติว่าแดงถอยนะครับเขียวก็ไม่เสียบแต่ฟ้าเข้ามาแทนเขาก็ยังไปได้แล้วพรรคเล็กพรรคจิ๋วก็เกิน 250เห็นไหมมันไม่ได้บอกว่าแดงเท่านั้นที่จะเป็นคนชี้ว่าทิศทางรัฐบาลจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะมันมีตัวแปรอะไรอีกหลายอย่างนะครับถ้าผมเป็นอาจารย์ยุทธพรเนี่ยผมจะตอบอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยอยู่พรรคเพื่อไทยผมตอบอย่างนี้ไม่ได้โอเคแฟร์เข้าใจพี่เข้าใจแฟร์อย่างนี้นะครับมีข่าวมาบอกว่าอาจารย์เชนจะไม่รับตำแหน่งอะไรเรื่องจริงข้อเท็จจริงเป็นไงครับยังไม่ได้มีการหารือกันเลยครับผมคือผมก็คุยกับอาจารย์เชนเป็นระยะหลังการเลือกตั้งแต่ว่ายังไม่ได้มีประเด็นนี้ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ทราบว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีพรรคร่วมรัฐบาลกี่พรรคและพรรคใดจะได้ดูแลงานกระทรวงไหนบ้างนะครับมันต้องเห็นเนื้องานก่อนมันต้องเห็นข้อสรุปของการตั้งรัฐบาลก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยไปดูตัวคนใจผมมาถามกี่หนผมก็จะตอบว่าผมอยากให้อาจารย์เชนเป็นนายกจริงๆแล้วคราวหน้าถ้ามีการเลือกตั้งจะอีกกี่ปีต่อไปก็ตามเถิดผมเชื่อว่าอาจารย์เชนจะเป็นแคนดิเดตนายกที่น่าสนใจมากเพียงแต่ว่านาทีนี้จะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องดูว่าเนื้องานเนี่ยมันเข้าศักยภาพไหมเนื้องานมันโชว์ของโชว์งานโชว์วิสัยทัศน์โชว์ความสามารถได้มากน้อยแค่ไหนคือถ้ามันโชว์ได้นะผมก็คิดว่าควรทำแต่ถ้าหากว่าหน่วยงานที่เอามากำกับดูแลเนี่ยมันไม่เข้ากับศักยภาพของตัวอาจารย์เชนเนี่ยก็ต้องหาวิธีในการแสดงศักยภาพแบบอื่นเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้คนและพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในอนาคตคือผมสัมผัสกับอาจารย์เชนในตลอดช่วงเวลาของการหาเสียงผมว่ามีของแล้วที่แสดงออกมาในเวทีหาเสียงเวทีดีเบตสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวยังมีอีกเยอะเลยในตัวของชายคนนี้ที่เป็นโอกาสของประเทศครับผมอย่างนี้นะฮะจำนวนกระทรวงที่พรรคเพื่อไทยจะได้รับนี่คือรายงานข่าวเข้ามานะเท็จจริงยังไม่รู้นะครับตามสูตรการจัดตั้งรัฐบาลที่คำนวณจากสสทั้งหมด74ที่ก็ไหมครับที่นั่งของพรรคเพื่อไทยบางกระแสก็ระบุว่าโผเบื้องต้นอยู่ที่5 คน 6ตำแหน่งนั่นหมายความว่าอาจจะมีการควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหรือเป็นสูตร4+4ก็คือ4รัฐมนตรีว่าการ4รัฐมนตรีช่วยรายชื่อกระทรวงที่พรรคเพื่อไทยนะครับมีลุ้นนะไม่ได้บอกว่ามีว่ายืนยันนะมีลุ้นก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเดิมที่แน่นอนเป็นของพรรคกล้าทำและภูมิใจไทยก็ดูเหมือนว่าไม่ปล่อยให้พรรคกล้าทำนะฮะได้กระทรวงนี้2กระทรวงศึกษาธิการ3กระทรวงอุตสาหกรรม4กระทรวงแรงงานนี่เขาเป็นกระแสข่าวครับมีความเป็นไปได้รับทราบครับ อาจารย์วิเคราะห์หน่อยคือวันนี้เนี่ยถ้ากระแสข่าวแบบนี้นะมันก็เท่ากับว่าเป็นโควต้าสัดส่วน10 สสต่อ1รัฐมนตรีถูกก็จะมีกล้าทำก็ต้องมีกล้าทำอยู่ในสมการแล้วถ้าสมมติเกิดมาอยู่กระทรวงเกษตรมาอยู่ที่เพื่อไทยจริงๆนั่นหมายความว่ากล้าทำก็ไม่มีกระทรวงเกษตรก็ไม่มีกระทรวงเกษตรอาจารย์ประธานโทษนะฮะอันนี้ในมุมวิเคราะห์ในเชิงสมการตัวเลขของครม.นะผมมีข้อสังเกตแบบนี้คือผมคิดว่าสูตรที่เอามาคำนวณกันเนี่ยไม่น่าจะมาจากฐาน36มันน่าจะมาจากฐาน32ทำไมเหตุผลเพราะว่าในครม.มี36คนเป็นนายกสักคนหนึ่งแล้วเก้าอี้3รัฐมนตรีเนี่ยคนนอกมันไม่เกี่ยวกับการคำนวณนึกออกไหมฮะคุณสุภจีคุณศรีหศักดิ์คุณเอกนิติเนี่ยไม่ใช่10:1 9:1 8:1ไม่ใช่อันนั้นวันบายวันคือเข้ามาเป็นแพ็กเกจดังนั้นมันจะเหลือตำแหน่งรัฐมนตรีอีก32ที่นั่งเท่านั้นส่วนจะคำนวณด้วยสูตรไหนก็แล้วแต่เขาจะตกลงกันนี่น่าคิดนะไปเขาอาจารย์คิดไงกับประเด็นก็เป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่ว่ารัฐมนตรีคนนอกเหล่านี้จะถูกรวมอยู่ในโควต้าของภูมิใจไทยไหมหรือว่าแยกส่วนออกไปถ้ารวมโควต้าภูมิใจไทยก็ต้องเป็น10:1ถ้าแยกส่วนก็อาจจะไม่ถึง10:1นะแล้วก็นอกจาก3ท่านเนี่ยผมว่าอาจจะมีอีกบางกระทรวงที่อาจจะเป็นคนนอกนะเช่นกระทรวงกลาโหมกระทรวงพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสเป็นคนนอกได้เหมือนกันคือวันนี้ถ้าให้เดาใจภูมิใจไทยนะผมว่าเขาอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้ง2 คน
คืออยากจะมีทั้งแดงทั้งเขียว แต่เขียวเนี่ยก็ยังลังเลอยู่ว่าจะยังไงดี เพราะเงื่อนไขมันเยอะไงกลัวอะไรดีกว่าอาจารย์ เขากลัวคุณธรรมนัสเท่านั้นเขากลัวคุณธรรมนัส กลัวเรื่องอะไร กลัวว่าโดนร้องถ้าคุณธรรมนัสบอกว่าต้องการขอตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยมันจะติดประเด็นเรื่องข้อกฎหมายอะไรแต่คุณไผ่ลิกก็บอกแล้วนี่ก็บอกว่าเราไม่ได้จะมีตำรวจอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายถ้าไปถึงจุดหนึ่งที่คุยกันได้ว่าเอาละไม่เป็นไรคุณธรรมนัสขอบายก่อนรอบนี้ให้ท่านอื่นในพรรคว่านไปและอีกโจทย์หนึ่งเนี่ยผมก็เห็นตัวพี่เต้นที่บอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยก็ต้องถามคนในพรรคไม่น้อยเหมือนกันนะว่าคนในพรรคทิศทางว่ายังไงนะครับเพราะอย่าลืมว่าพรรคการเมืองนั้นก็ต้องอยู่ได้ด้วยฐานของคนในพรรคด้วยไม่ใช่เฉพาะแกนนำอย่างเดียวนะก็เมื่อวานคุณธรรมนัสเองก็บอกว่าถามคุณธรรมนัสไม่ถามคนยืนข้างหลังบ้างเลยเนี่ยยืนกันอยู่หลายคนเยอะแยะเขาก็ต้องมีส่วนในการตัดสินใจนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนในพรรคเองก็อยากจะร่วมรัฐบาลด้วยเหมือนกันแต่ก็อาจจะติดเงื่อนไขเหล่านี้อยู่ที่ภูมิใจไทยก็อาจจะไม่ต้องการจะให้คุณธรรมนัสได้รับตำแหน่งแต่คุณธรรมนัสเองก็ต้องบอกว่าก็เป็นผู้มีบารมีในพรรคถ้าไม่รับตำแหน่งโอเคไหมล่ะเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลาในการจูนไปมาซึ่งผมว่าประมาณ2 สัปดาห์ทุกอย่างก็จบเรายังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาครับมีเวลาอีกเยอะถ้าตามไทม์ไลน์นะตามไทม์ไลน์ในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยกว่ากกต.จะรับรองได้ถ้าใช้เต็มแม็กซ์นะครับนั่นคือ60 วันนะก็ตกประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับแล้วไหนจะต้องมีการเปิดสมัยประชุมครั้งแรกนะเลือกประธานสภารองประธานสภาเลือกนายกเสนอคณะรัฐมนตรีต่างๆนำเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งนั่นปักธงได้เลยมิถุนายน2569ครับกว่าเราจะได้เห็นหน้าตาของรัฐบาลชุดใหม่และเข้าทำหน้าที่ได้เรานั่นแหละครับเรานะครับมิถุนายน69ครับอีกเกือบครึ่งปีครับกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้ยังมีเวลาครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือมัน เกิดการคู่ขนานการประกาศรับรองผลว่าไปพรรคการเมืองต่างๆเขาพอจะเห็นตัวเลขแล้วเขาก็คุยกันว่าจะจับอะไรกันยังไงอันนี้มันคือสิ่งที่ไม่เป็นทางการต้องคู่ขนานนั้นไปนะแต่เวลามันมีโอกาสเร็วกว่ามิถุนาไหมครับก็ขึ้นอยู่กับการประกาศรับรองผลกกต.ถ้ารับรองผลได้95%เร็วเสร็จเร็วเมื่อไหร่ก็เริ่มกระบวนการต่างๆต่อมานั่นแหละมันจะนับหนึ่งตรงนั้นนับหนึ่งตรงกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแต่ตอนนี้ประชาชนประกาศไม่รับรองกกต.ไปแล้วล่ะ ตอนนี้สถานการณ์มันถึงตรงนี้แล้วอย่างนี้นะถ้าไปดูเลือกตั้งปี66นะการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักเดือนเศษหลังจากที่เลือกตั้งในวันที่14 พฤษภาคมเดือนเศษก็เดือนเศษก็ไปจบที่ประกาศตอนมิถุนา19เกือบ60 วันกฎหมายเขาให้60 วันเดือนกับอีก 4-3-4 วันแต่กฎหมายให้60 วันก็ประมาณ2 เดือนอันนี้คือถ้าดูจากปี66นะซึ่งปีนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณเต้นว่าตกลงเราจะใช้นั้นยังไงก็เดือนบวกครับเดือนบวกที่จะประกาศรับรองผลใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าตามไทม์ไลน์ประกาศรับรองผลได้ประมาณเดือนกว่าจะฟอร์มกว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะอะไรก็น่าจะอย่างที่เข้ามันมิถุนาจะปักธงได้ตอนนี้เท่ากับว่าตอนนี้รัฐบาลคือรัฐบาลรักษาการอยู่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่อะไรนะผมกำลังมองว่าคือจริงจะเรียกรัฐบาลรักษาการไม่ถูกเขาเรียกปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่คือเขายังใช้อำนาจอะไรต่างๆในฐานะรัฐบาลได้ครับผมได้เต็มที่เลยครับก็มีการประชุมครม.มีอะไรแต่ว่าโดยมารยาททางการเมืองโดยสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่นี่เรื่องนะแต่ว่าโดยอำนาจทางกฎหมายเนี่ยยังทำได้โอเคไม่ใช่หรอกนะแค่กังวลเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจของประเทศชาติของเราว่าตกลงอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะใช่ถ้าสมมติยังไม่มีรัฐบาลที่แบบเต็มสตรีมแบบออกมาแบบชัดเจนทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วการเดินหน้าของประเทศเราจะไปยังไง GDP ของเราใช่ไหมถึงแม้ว่าปีที่แล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีเนาะมันจบที่ประมาณ2 จุดนิดๆนะ2 จุดนิดๆแต่ว่าเราต้องการสูงกว่านั้นอ่ะถูกต้องไหมครับการท่องเที่ยวจะว่ายังไงใช่ไหมครับอะไรหลายอย่างสินค้าเกษตรอะไรอุตสาหกรรมของเราส่งออกมันหลายปัจจัยอ่ะแล้วก็ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ไม่เข้าใครออกใครซะโดยเดียวบางทีก็ทำอะไรก็เพราะฉะนั้นการจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยนอกจากดูนโยบายคือกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์แล้วเนี่ยมันต้องมีครบ3 ขาไหมอุตสาหกรรมนะซึ่งวันนี้คือฐานหลักประเทศไทยนะท่องเที่ยวคือภาคบริการและอีกส่วนหนึ่งกระทรวงเกษตรก็คือแม้ว่าจะไม่ใช่ฐานหลักแต่พี่น้องเกษตรกรอยู่ในนั้นจำนวนไม่น้อยและเป็นคนส่วนใหญ่ที่ได้ผลกระทบกระทรวงเกษตรก็เลยกลายเป็นเป้าหมายแต่ว่าที่จริงการประเมินไทม์ไลน์ในการมีรัฐบาลใหม่มาทำหน้าที่
ของท่านอาจารย์ยุทธพรเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะกังวล ที่จริงไม่ได้แบบเป็นเรื่องล่าช้าวิกฤตอะไรที่น่าห่วงนะครับตามปกติ ตามเวลาปกติของมัน ปกติมัน มันประมาณนั้นแหละ ใช่ คือเอาตีซะว่าถ้าเดือนครึ่งกกตรับรองนะครับมันก็จะไปเข้าล็อกเวลาที่ท่านอาจารย์ยุทธพรบอกครับ แต่ด้วยความเคารพนะพี่เต้นถ้าเราดูอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศผลแบบออกมาเร็วมากเลยนะปึ้งวันเลือกตั้งวันเดียวกันด้วยใช่ไหมหรือวันรุ่งขึ้นเขาสามารถที่จะชัดเจนแล้วเขาเดินหน้าต่อได้เลยครับมันเร็วมากของเราถึงแม้เราจะมีกรอบกฎหมายว่าเคยภายในระยะเวลา60 วันรับรองอะไรก็แล้วแต่มันก็เสียโอกาสหลายอย่างเหมือนกันเนาะนานนี่ไทยแลนด์ฮะ This is Thailand คือเคย only ด้วย only เคยมีการพูดถึงว่าทำไมไม่ใช้การเลือกตั้งด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์นะในอดีตเนี่ยก็มีกระเป๋าเขียวๆเขาเรียกไอ้เขียวของกกตเนี่ยเปิดมาปุ๊บกดปุ่มเดี๋ยวนี้ไอ้เขียวเนี่ยถูกยืมไปเลือกประธานนักเรียนละจริงๆไปเลือกสหกรณ์ออมทรัพย์ประธานนักเรียนเลยอะไรอ่ะไอ้กล่องเขียวนี่ไอ้เขียวนี่เป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าเจมบอลฮิวปุ๊บเปิดกดปุ่มอยากเลือกใครเดี๋ยวนี้เขาเอาไปเลือกสหกรณ์ออมทรัพย์ประธานนักเรียนอะไรต่ออะไรแล้วก็ยังไม่ได้ใช้กันจริงสักทีนะเป็น10 กว่าปีแล้วพูดเรื่องนี้ไอ้เขียวเนี่ย10 ปีได้แล้วมั้ง10 กว่าปีแล้วมั้งจนวันนี้มีการพูดถึง iVoting นะครับก็คือการโหวตผ่านทางโทรศัพท์มือถือผ่านทางบล็อกเชนผ่านอะไรต่ออะไรเหล่านี้ก็อันนั้นก็เป็นความฝันไปนะครับเพราะวันนี้เอาแค่เลือกตั้งโมฆะไม่โมฆะบาร์โค้ดนี่ก็เคลียร์ให้จบกันนะฮะแค่ขีดเลือกมีหลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะที่ทางกกตเขาทำออกมาแล้วก็บอกว่านี่คือบัตรดีนี่คือบัตรเสียและรูปแบบในการขีดก็เหนื่อยพอสมควรแล้วนะเขาทำเสื้อด้วยนะด้านหน้าบัตรดีเป็นยังไงด้านหลังบัตรเสียเป็นยังไงเจ็บคอมอบของดีกว่าขอบคุณครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและ CoQ10 กลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างยั่งยืนมั่นคงและยั่งยืนครับขอบคุณมากนะฮะไมบาซินฮะที่อยู่เคียงข้างถงไม่เถียงนะครับต่อเลยฮะผมดูรายการเนี่ยเห็นคุณทินพูดเรื่องผู้สนับสนุนในการคล่องมากครับผมว่าโอ้โหจำแม่นมากไม่ได้จำครับเข้าใจแล้วครับมีป้ายขึ้นตรงนี้เข้าใจแล้วจำไม่ไหวพี่เต้นครับสมองอาจจะไม่เก่งครับพี่เชิญต่อขอบคุณครับอันนี้จากอ้อยอันโอสถนะครับยาดมตาสมุนไพรตามมังกรทองนะครับยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่ว่าวันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Seagull Electric นะครับอันนี้ผมขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรงครับอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจนะครับเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตาและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยนะครับหัวเตาทองเหลืองนะทนความร้อนสูงนะไม่เสียรูปง่ายทนต่อการกัดกร่อนนะครับจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมด้วย Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้ว Seagull Electric นี่มีมินิฟู้ดช็อปเปอร์นะเป็นเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายครับสำหรับพี่เต้นไปสับบดบนเวทีปราศัยขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับจาก Seagull Electric นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่นะครับอันนี้คือมาตรฐานสากลเลยนะครับหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปเลยนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับนี่ฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้มอบให้ทั้ง2ท่านเลยนะครับท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับเอาละครับใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะฮะแอปบ้านๆนะครับ by Jam นะฮะแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทำเลดีนะฮะลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตาม
งบและทำเลได้ทันทีเลยนะครับและนัดดูซับผ่านแอปได้ฟรีนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับแอปบ้านๆ by Jam แอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group นะครับขอบคุณมากๆนะครับแอปบ้านๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ BrainTech Tri Screen นะฮะอันนี้คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ของ Tero Digital นะครับอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อนะให้ใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับแล้วก็สุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับ Shopee Lazada TikTok อยู่ Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือแล้วคุณจะเจอผลิตภัณฑ์ครีมทามือจากชนอมทิกนะครับเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับมือพังซ่อมแซมได้นะฮะซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยด้วยนะครับอันนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติจากน้ำมันหอมระเหยแท้ผมบอกนะน้ำมันหอมระเหยแท้ในนี้นะครับไม่มีน้ำหอมสารสกัดสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสารสกัดดอกพิโอนีนะครับรวมถึงไฮยาลูโรนิกต่างๆสายฟื้นฟูครับนะบอกว่าเนื้อครีมบางเบานะฮะทามาบอกได้เลยนะครับว่าไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับอันนี้คือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายอโรมานะครับลองดูหรือว่าใครที่ทาครีมทามืออยู่แล้วอยากแนะนำนะฮะลองดูเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมขายในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียรวมถึง King Power สยามพารากอนนะครับขายมาหลายปีให้กับชาวต่างชาติเพราะนักท่องเที่ยวนะฮะเป็นกลุ่มลูกค้าใหญ่ของผมในห้างในศูนย์การค้านะครับอยากให้คนไทยได้ลองใช้แล้วตอนนี้ลูกค้าไทยของผมเพิ่มขึ้นมากนะจากสแตทต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับลองเปิดใจกันดูนะฮะขอบคุณลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียและญี่ปุ่นด้วยนะครับที่สั่งเข้ามาจากของเราด้วยนะครับให้ส่งไปขอบคุณมากๆนะครับลองเปิดใจดูครับเข้าไปที่นะฮะ Shopee Lazada TikTok แล้วก็ Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคจบไม่รู้ท้ายสุดไม่รู้แขกรับเชิญคนอื่นเป็นหรือเปล่ายังไงครับผมพลอยต้องนั่งอ่านที่เขาชู แล้วอ่านที่เขาชูนี่แล้วใจต้องบอกว่าต้องอ่านให้ถูกด้วยนะ แล้วอ่านไปอ่านมาก็นึกกับตัวเองนี่กูเป็นอะไรบ้าง ถูกฮะเพราะรายการรับเชิญหลายคนก็ดูไปด้วยไงผมอ่านก็ดูไปด้วยแล้วผมกลัวอ่านผิดอะผมอะไม่ได้ห่วงคุณทินนะห่วงตัวเองอย่างนี้วันหลังให้แขกช่วยอ่านแบ่งกันช่วยอ่านอย่างนี้ถ้าอย่างนี้พี่ต้องกลับมาบ่อยๆเรื่องกลับมาช่วยอ่านบ่อยๆเรื่องกลับมาช่วยอ่านบ่อยๆไม่แล้วรอบหน้าเยี่ยมใต้ต้องเป็นสปอนเซอร์ได้เอาแกงส้มกับบ้านคนละถุงแต่แกงส้มกับบ้านคนละถุงพูดถึงร้านอะไรนะเยี่ยมใต้อ๋ออยู่ตรงไหนนะครับอันนี้โฆษณาแฝงแล้วเนี่ยคุณทินต้องเก็บตังค์แล้วอย่างเงี้ยได้แล้วสนับสนุนการช่วยกันได้จะได้แจกแกงส้มกับบ้านคนละถุงไม่ได้ว่าอะไรแต่วันนี้นะฮะก็เชิญมาวิเคราะห์คุณผู้ชมครับผมว่าประเด็นใหญ่ณตอนนี้นะฮะก็คือต้องรอดูแหละครับว่าสุดท้ายสุดนะฮะคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่โหวตกันเข้ามานะครับที่เลือกพรรคที่ท่านชอบคนที่ท่านคิดว่าใช่สุดท้ายสุดเสียงของท่านนะครับจะรวบรวมออกมาและเป็นรัฐบาลนะที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศต่อไปได้อย่างไรที่เราติดตามคือเราติดตามว่าแน่นอนตอนนี้เขากำลังดูว่าจะจัดกับใครไม่จับกับใครเพราะอะไรยังไงนะครับก็เป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างหนึ่งของสื่อในฐานะที่เราเป็นสื่อสะท้อนออกไปว่าประชาชนก็ติดตามเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นให้รีบคุยกันให้ลงตัวเราจะได้มีรัฐบาลนะกกต.เองผมว่ากกต.เองก็ช่วงนี้ก็หนักนะหลายเรื่องเลยนะครับก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนให้มันโปร่งใสเพื่อที่ว่าเราจะได้เดินหน้ากันต่อไปอย่างไร้ข้อกังขาซึ่งข้อกังขาของประชาชนมีเยอะเหลือเกินกับกกต.การทำงานในครั้งนี้และอย่าลืมวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมวันที่22อ่ะคุณโบเขาจะมีเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมก็ต้องติดตามนะครับเพราะการนับคะแนนใหม่ก็มีมิติของการเอามือปิดคิดเห็นยังไงประเด็นนี้อยากรู้เหมือนกันครับที่มีไหมเรามีคลิปไหม26ค่ะก็นี่แหละที่ผมบอกว่ากกต.จัดการเลือกตั้งโดยลับๆล่อๆคือจะไปปิดทำไมก็ในเมื่อเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าท่านมีบาร์โค้ดคงกลัวว่าสื่อมวลชนถ่ายแล้วคนจะไปสแกนแล้วกลับไปย้อนกลับได้คงห่วงประเด็นนั้นงั้นไปดูลีลาเขานิดนึงไหมนิดเดียวเชิญครับ
7 เอาที่นักเปิดประกันไลน์ ว่ายากมากครับเงียบมากในช่วงนี้อันนี้เขาไม่ได้ปิดใช่ไหมอ๋อเขาปิด QR อันนี้บัตรสีเขียวเป็น QR ครับ ใช่ไหมบัตรสีเขียวเป็น QR อันนี้นี่ QR code จะอยู่ขวาล่างมั้งใช่ไหมอันนี้ของบัตรสีเขียว ถ้าบัตรเขียวเนี่ย QR code มันอยู่มุมด้าน อยู่มุมนี้อยู่มุมซ้าย ตำแหน่งนั้นแหละ สีชมพูเนี่ยไอ้บาร์โค้ดอยู่ตรงก บา ลาง ร์โค้ดอยู่ตรงกลาง ครับ นะครับ มันไม่มีกฎให้ อาจารย์ มันไม่มีกฎให้ปิดนะครับ รอดูสุดท้ายสุดคุณโบมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีแล้วนะโอเคนะครับขอบคุณครับกลับมาคุณผู้ชมครับที่โหวตกันเข้ามาดูกันหน่อยนะครับคุณคิดว่าธรรมนัสจะได้คุมกระทรวงเกษตรหรือไม่นะครับไปดูคะแนนกันหน่อยได้ 28%ไม่ได้อยู่ที่ 62%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 10%สุดท้ายสุดอย่างที่คุณณัฐวุฒิคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจน ครับ น่าจะลงตัว คิดว่างั้น แล้วถ้าลงตัวเมื่อไหร่เรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับยินดีครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยอาจารย์ด้วยนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถมเป็นเถียงครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ